เขาของสุลโคตนั่นเองแค่มาใส่ให้25ตุงคำเลี้ยงมีจนสบิสเขาของเราทำไงมันกวยในตอนหลวงจันทร์เราทำเรียกไปตรงไงเสียงไงในตอนมีของกันสลับไปทอดนั่นเองแค่ก็มาleaders เรานี่ไม่ไอดิ้งว่าไม่ได้จะเราปุ่นนี้ก็มาอันนี้ของไก่สั่งดิเรานี่ไม่นี่ตรง associate pastor ระกันกันเราปุ่นนี้ก็มาอันนี้ถั่วน่ะส่วนมีลันปัดไม่รู้คำตาหินได้รู้ไฟสโลกงาเรื่องนับได้การตัดเขานิ้วนี้ตัดเร่ไม่ต้องรู้แต่เขาไว้ถ้าเราบอกตัวถึงกูน่ะถึงทำชนสัมมาหรอก
ตรงกันตัวลันไปมาคันตาจะไม่นี่ตรงฟอร์มันดิเกนส์เราไม่เขาสมัยโปไทยโปเรากันแบบนั้นเราพูดถึงเมื่อนั้นก็บังเราก็เลยใจที่ลุงก็เทกลมนี่ข้อฮาเลลูยาฮาเลลูยาริงบรมปามิสุนตดานติงกุเท2025 Tingkwm kahawra kutra thana ta pau longhan mara ja chok ja jeglau thai wai trana tieri loading thai pongwara riga me ke thui ke tina loading thai kagan ke we kau nangra nu ta palom ge de me sa ji mang kak kon da ko ta ko wai thai pa chu thon ku ding thai ta dong service doing we khani anu wong ta ko doi na wong dani me 2026 Tingkwm ta anu rigon naสัมดานะบัมไทยเพราะว่าเราทำเรามันก็กุมกันแต่ตอนนั้นแต่อันนี้ว่าการทำลาดนะริกุนไม่ได้น้องหูเขาตีว่าเราตัดตรงไทยเพราะมันยิ่งชัวแต่การนี้ก็มาจุกนี่เราจะเราการเราไทยคนนี้ไม่ต้องที่ก็มาจุกนี่เราใครน่าจะเราต้องไปนี่ใครตรงนั้นที่เราไปนี่ช่วยยังไปที่ก็ที่สุดเราต้องไปนี่ตรงนี้อันนี้เราไม่ไทยอย่างไม่ต้อง service ลงเขาตะการนี้ต้องตัวเองไว้นะเขาโปรแกรมลงไปเรานะดำเรานะเชื่อมเรานะว่าไม่ต้อง participate อายุสาวนี่ไม่ต้องไปเขาลัดดูสนใจไหมอายุไว้เราตรีเราเรียนลำเรียนเราขอเราว่าปาราจิสัตย์เราทบอันนั้นแม่หนูข้างทบต้องกระซ้ำที่หลงเราเนี่ยปูตานี่เราต้องเชื่อมแต่ปูเราเนี่ยต้องเรียนด็อกเตอร์คนนี้เชื่อมเราต้องคุยไปทำปูเราว่าเราต้องเชื่อมแต่ละเต้านะนี่ต้อง service เขาบอกว่าพาเราลังอันดุขังอันนู้นไม่กันตัวอีกแล้วสังใจเราข้าเราโดนเราดุขังเก่งนิ่มขึ้นชานิ่มขึ้นบ่แม่ปาราลำกวยเราข้าสังใจเราเท่าตัวนั้นปูรวังน้ำเปล่านาจรัตไม่ปูจิสุอันนี้ตาลาดหังวันนี้ปูนาจรัตไม่ปูจานเก่าการกลัวตัวนั้นเองนาจรัตสังเก่าอาเมนกูเทลูซาซีนะใจเราไม่ opening prayer เราล้ำของตัวกูเทแต่มาทั้งตะไคร้ดำคำหนุ่มวัยไม่รู้เอา station youth ที่มากันจากกันของเราไปดูทั้งsession student gueนับวันสุดแต่ดิ้งตรงไทยนี่เราส่วนเรานี่มันรู้ให้เป็นดีนิ่งเราหนักแต่เว้ยนู้นไอ้นั่นถ่ายนะบ่มรู้เลยมันกินสามรอบ Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
người hầu mấy tuổi xiên lan nung đời thang Giêsu rơi trăm lâu câu này về ngàn mấy đời khi xa thế lại mấy và câu này khiến mấy su không ngu khi xa thế lại lung mấy na về răng gai cũng xâm na ta thay lại vì cần truy cầu khi xa đôi dài lâu quê phải na sự truyền sự lâu màyเอาสเตชันยืดนี่เราไม่แวะนครสนับสนุนจุนสแล้วไม่มีแห่ไรมันเราไปกรุสิ่งมีฟังเทศนั่นเราเทศทุกผู้เทศนะผมได้สุขดีทุกแต่ให้แบบว่าเกาะไม่เกาะสังส่วนหลงร่างไม่ secretary main society กับเรา Sai dinh bằng rình này ra bóng lật kèng này giáo sắm lọc khang ninh tinh din các thông toang akhat krina tasat Ecclesiastes chapter 3 verse 1 to 8 Lapi ram katana khang kagan na ye kandi khâu pat ba mai ram katana hai ra gong re ti long me gan khâu pa bam tum ne pon pi gan na ye thai pi gan na ye ling kai pi gan na ye phoi gan pi gan na ye suloi pi gan na ye ti gai pi gan na ye ra kai pi gan na ye kasiam thao pi gan na ye kap pi gan na ye nui pi gan na ye zeng si pi gan na ye alam pi gan na ye ntat gan pi gan na ye khoi ka doi dat pi gan na ye pam pi gan na ye mpat pi gan na ye la tau pi gan na ye
aman pigan na ye khom ka doi lo pigan na ye dat gan pigan na ye set ka pigan na ye hui kriu pigan na ye rai pigan na ye lat sa pigan na ye nzian pigan na ye karang pigan na ye suri su pigan na ye nsun zang pigan na ye các bạn khát giáo lao đó kháng ninh tinh đến ru na kanai tuang ru na kathum le ru padai ninh tinh đến ru na kanai tuang ru kathum le ru padai mi goi tang hai salau dat ni mai lam akhat na khana ye ra gong ta pingo kum na katong ladan goi ta piwo kalam thu mi khang hai rei man sai ta ra gong le dam lo mai to ngai aniu tong tan ka goi na si mai ta ni gai mi ta ni ngam na talo mi tan goi tangan na ra gong le la san su ko ni mi hai than mai ring mai ra gong la ke ngai so lo mai ka thui khau ra gong tong soyam bun na la tong so de amen chúng cô ấy rồi để quăng lại bắt ý này có làm không ta rồi cũng sẽ làm lắm sẽ làm đóท่านพูดมาของกันวงคนนี้แท้สำเร็จเปล่าอันนี้ตรงReverend Dr. กุ้ยกวงได้ป่าไม้ Associate Pastor หมายรักกันของเราเลยทุกรัฐปีนะการลำเขากระบอกไทยมาลุกไหมไม่ตรงลำเขากระหมายแล้วเราไปที่การของเราไปที่เว้ยนักเขาเราของตัวมันสูญจากไม่ไหนมันสุดเดียวกระกุมกันไทยตอนนั้นผมเทไม่ตรงกันตักลงเขาหายกันลำเขาราเล่าคังท็อปิกคอมมิตี้วินาให้ก็มากระเสียบเราเทอันนี้เราใส่ลุงมาไม่ตรงจะไม่ขาด Wednesdayกลุ่มสิ่งในนะสุยนะปงูตรองคำเลี้ยงไม่จึงไม่แจงสิ่งให้ภายทุ่มมาริกสรุปมาปงูไหนมิตรงจึงไม่เขาปงปได้ปงูนะ2026ปะข้างในมีตรงกันเราสามีนี่ก็มาอายเราโตไปตรงแท้ Scripture reader นะภาษาพาลูกันแท้ไรนะบ้านไม่กันไหนสอบและสอบไม่กันไหนใส่คำสนแต่ให้และสอบมีตรงกันเท่มันเก่งมีตรงกันนี่นายเท่ตัวนานิ้วขังที่เราเท่อันนี้กูแม่ไทยมีตรงควรแต่เก่งเลยนะสอบมีตรงกันและโตมีหักกุ้มกระกันหลงข้อปันบงตรงไงกระกุ้มกระกันตรงลำหัวใส่นิ้วมวยนะแต่คงกันเขาหักแล้วนี่สบวนนี่การสู้กันเท่าไม่ไหวนะกระขันสัมโพธิ์ตรงนี้มากุมสัมโพอันนี้เรื่องนะกุมกันตรงลำพัวท่ายเลยนะลุงไอ้ตัวไอ้ท่าอันนี้ตรงปันตีนางปันตีหากระบอกนายรันมีตรงปันตีได้มีตรงปันตีกระทายไกงานทายมีตรงปันตีสุปนีก็มีให้รู้ไหมไบเบิลคนนี้ก็มีเราแท้ให้กรมธนาเนียวก็การนักศึกษาให้ก็มาลาโคจะมีให้สโลนีปีบุมไก่โคราวงโคสวยมปุ่มตันไหนโคงำปริมิราวงนำบางอายนังหูโคนังไม่นังหูโคติงกับแม่ข้าหลวงก็การตรงลำโคอันเดียวไม่ไหวได้แต่ใส่ให้บูนะก็บาดไทยที่ขังให้คนมากระกันหลงคออันนี้แต่ติหลงโลไม่ตรงปันตีหายกระทายไงงานทายไม่ตรงปันตีสุดที่ขังตันสวยงามละวงข้าละวงองค์พระเยซูคริสต์จันเขาในเองอาเมนกระกันให้อันนี้ไม่ก็นักขังราวงเรื่องนางที่เราตรงนี้กระกันที่เรามีปูทุราวงแท้กระกันดำเราไม่เท่าโซ่ราวงเรื่องนั้นดำเราตรงนี้ก็กันให้ตะบุยตัวนั้นเนี่ยก็ขันในตัวท่าติงสังจังตัวนั้นนายไม่เข้าตา
กระเสียมกระลังกระแทกนายไม่ทวงกระกุ้มที่หากระกันตุนาแก้วแท้มิทวงกระกันหลงเขาตาอันนี้ต้านขังรากวงเรนาที่เราจำแรงกระแรงไปนักขังมิลงเขาตาไหน second minute ปุงติงมิกฮับตาติงกุมกินจุกตัวเมหนี่กะกันลงเขาตาปานบมตรงไงอันนี้มันใส่ในตรงปันจีเขาขันในตัวเองกะกันตัวเมตวงเขาตายอันนี้ตรงปันจีหลงเขาไหนไม่เขาตายงานาตัวเมตวงกันไหนแล้วตัวเมตวงกันไหนที่แท้ไม่ตรงตั้งเขาตาย infancy childhood มาทั้งกูแทงให้ตั้งแต่เนี่ยไม่พาไม่ตรงกันไหนให้ตั้งไม่สั่งไม่ซีกันสู้กันเท้าเทียนทุยกันมีตรงกันให้ไหนมันใส่ในตรงปันตีเขาติงกุมหลงเขาอันนี้สักตัวเองท่ากะกุมกะกันตัวมีให้ไหนติงใส่ลายลุ่มและพูนส่วนกันตุนกันมันกะกันให้ก็มากะกุมให้ก็มานายนะบ่แม่ให้ก็ไม่กะบวยนั่นจ้ะกะกันตัวน่ะสาแท้กะกันทุกติงแสงข้างในตรงมะเกอันนี้ของที่เราไม่ตรงกันนี่ท่ารากวงเรนาดำเราละนะมิตรงกะกันนี่ท่าก็ไม่เรนาบังนะกันนี่ it is a limited กะกันให้นั่งข้างอาคังกะกันก็ถุยหน้าติงแสงนายนี่ตรงมะเกปันตีตรงลำคันนะกันเขาว่ากะกันกะขันไม่ตรงกันเขาว่าไปนะข้างในเท่ซาลงหนุไม่ซานี้ไม่ตรงไปนายเท่อากัน my time to ไม่นายเท่นังกันนายเท่ไม่กวยนะตรงกันตัวมีนี่นายเท่ไม่ตรงกะกันที่ให้อากันนังกันไม่กวยนะตรงกัน community time ให้กวยนะที่ให้อันนี้ไม่กวยนะเลยนะผิวสุยนะผิวขังเก่งนายให้ก็มาลงที่ของตาเราของเลยนะดำเราไปตรงแท้อาคังกะกันที่เราแท้นังขังกะกันที่เราแท้อากันแหละนังกันให้บายดีแซงไม่ดุยไม่เขียนอะไรนี่แท้อันนี้ไม่กวยนังขังสำหรับประมาที่เราไม่ตรงกะกันกี่ท่าสาขาตัวกันแท้ถึงไม่เขาปงสุยในปฏิที่เราต้องมาเว้นนะครับเป็นกลุ่มหลงเขาใส่กลุ่มพังสุนาพายทุ่มมาได้สรงมาปูแซงให้ที่เราแทงมิตรองกันดีเขาลงบ่ใหม่ population 8 billion ปูให้ลงบ่แทง billion ตะสันปูให้ลงบ่แทงไม่บ่ให้นักขัง second นินซ้ำเป็นกลุ่มเขาติมีนินซ้ำติมีเขาคงกันสุยในปฏิไม่บ่ให้ที่เราสำหรับรับตรงสัมีให้นังขังอาคังไม่บ่ให้นักที่เราไม่ตรงกันทุกซ้ำเทไม่ตรงขวางกัน second minute กันนะท่านไอ้ก็ไม่ได้กี่ลงสร้างใหม่ลงด้วยใหม่นังขังที่เราไม่ตรงกันเลยท่านบายงามไอ้ก็มาขังที่เราไม่ตรงให้บายแทงไม่ตรงกันที่ให้อันนี้ผมไม่ไหวนะปิวซุยขังตัวมีนายแท้ไม่ตรงตันนะต้องไม่ตรงกันฮะอันนี้เจ้าก็ขันในตัวท่าไม่กันขันริสนีแคนดิ้งอามาเค no one can stop the time second ขันริสนีแคนอามาเคตัดรีก็ไม่ได้ไม่กันขันริสนีนางไอไม่ขันริสนีล้านคนอามาเคตักันเทมานี่ละมันกันเทไม่ตรงกุ้งไม่ตรงกันหายอันนี้ทุกเดย์ตัวมีหานายเทมิตรวงกะกันเขาหานังขังอาคังที่เราไม่ไบเบิลเรนัสสามีหากะกุมที่เรามิตรวงกะกันแหละนังขังที่เราไม่ตวงกะกันนังปันตี
อปันตีให้ก็ตรง purpose นายจะมีให้ Bible ภาษาไทยนั่งตรงปันตีแหละนั่งตรงปันตีตรงลำเราของเราดำเล่าไม่ตรงกับบ้าให้และปันตีและตันสัมตรงสิ่งกันก็ได้ไม่ตรง purpose กันนี่นั่งตรงปันตีดำเล่านาริงอ่ะบ้าไม่ตรงปันตีครวยนะกันเห็นละกันรถไทย you're no more here in this world ก็บ้าใบนี่แท้ไม่ตรงกันดีไม่ตรงกับกันเลยนะสินนักกันโปรสไม่ตรงแปงแทงนางอายให้บุแมงปุ่มสนับตะกันนี่แทงไอ้กุมตินเร่อันนี้ตรงกับกันแหละนางกันแหละอากันแหละอันนี้ตรงกับกันแหละไม่ตรงกับกันเขาดำเล่าไม่กระเสียมเล่าไม่นางอายลุ่งคังกระเสียมเล่าไม่อายนางตวงกระบอกกระลำริไม่ตรงดำเล่าไม่ตรงกระลำให้ตันสัมตรงสิไม่ตรงตีเล่าไม่ตรงกับกันหลงเขาตานังตาดำเล่าไม่ตรงกระบอกถ้า purpose ลุงดาวปักขังเทจะมีให้ Bible เขาจะเอาไว้แทนเนี่ยไอ้กุมารนายแทนอันนี้ป้าไปกันแทนกระบำขัดเตะก็มาไอ้ป้าเราตัวนี้นึ่งจริงดินกระทุ่มตวงเขาจะจะเอาใจท่ารุ่งนักขัดก็ไม่รวยรำกระตาหน้าขังจ้าไม่กันที่เราเว้กระกุมกระกันให้ที่เราเทจะมี Bible ภาษาไทยมีจวงกระกุมกระกันหลงเขาไตก็ไม่รวยนะรำกวยหน้าขังมีกระท่อเท่ามันใส่นะเขาริงเขาหน้ารวยท่ารวยดำเราไม่กระกวยหน้าขังให้กระกันสาวไม่กันให้ที่เราเว้ตรงเสร็จseason ให้ก้มติให้ก้มติภาษาอังกฤษก็กันกระถุยเนี่ยให้สาวไม่กันมาตัว for you and for me นี่อุคังก็กันกระถุยเนี่ยซาตันตันนี่ก็หนึ่งละซาดับมาเข่ก็กันตะกันตะกันเทแล้วก็หันดังกันมาเข่ก็ไม่จางกระสานแบบไม่ตัวเทก็กันให้ผิวสีเนี่ยผิวตัวมีเกี่ยวสินสีเนี่ยสินตัวมีเกี่ยวกลามกระท้อก็กันตัวไม่หลงเข้าใจนั่งตรงปันตีขังอันนี้ตรงปันตีขังสารับตัวไม่ตรงกันให้นายตัวสาไม่กันให้นายก็ตรงซีซันก็กุมให้นายตัวไม่ตรงก็กุมก็ได้นางอายให้หลงเดือดขังให้ก็มานางขังที่เราไม่ตรงก็บอกตาก็ตรง purpose แต่ดำเราไม่ตรง purpose ได้ตีกวงตังถุยไงสบวนหรือนาสบวนตรงลุ่งตะลุ่งขังแล้วนางงานนะตรงลุงเทียเขาแต่กะกันเขาแต่ลงข้างปุยปูรินะปุยปูข้างที่เราไม่ตรงกันเขาแต่มีเขาแต่ลงข้างกันสู้กันเท่ารินะกันสู้กันเท่าข้างที่เราไม่ตรงกันเขาแต่ลงข้างบาบูริไซมีให้อันเดียวกระรักปอยตัวท่าปอนี่สักมันมีตรงนี่ให้กูมันนายรำให้กูมันเนี่ยนิ่งไปเลยก็ลุ่มลูเขาได้แซวตัวไทยPsalm 90ก็แซวไทยปันตีตรงลำมีเขาให้เราตัว90ตรงแทนก็ได้อันนี้ปันตีให้ปุ่มกายไม่ได้ถึงกุมเรียกสนัยนั่นเองกิ่งนี้ได้ให้หาเรียกตสัตนี่ลุงไงที่กี่มีให้ตานรวยนะเรียนราไม่ปันตีเดปันตีให้กระตุ้มมาลอยเทกุมนะอันนี้ปันตีให้ซ้ำกุมตัดเทนปาโบไซ70-80 years มันใส่ในลุงเองตันนะตานรวยนะลุกไม่ไม่ต้องตั้งให้ท่อสู้ไม่ลุกไม่เรียนราไม่ให้นายเทแต่ไม่ให้ไบเบิลเขาสาดการสู้กันเท่านี้ลุงบอมเดย์ yes kinh xây tụi mà tôi mê ra uống nó thốn quê Tingkwm rescue pie lúc mà bấm mình khăn thốn quê cái Bible rồi sao mi hay lúc mà riu na sau riu na là ni sắc mà bấm quan sinh ấy nó sai nó xuân bị giang rồi na lúc riu bấm mi chuang pan ti thay mi chuang cái gan thao rồi gan thao trong lồng không thay
วันไหนมีเขา advice ที่มีเขาลงเทงไม่ตรงกับกันแต่ก็ไม่ปิวซีนะปิวไม่เทงปุยปูคัดสุลนะปุยปูสมินรนะปุยปูตรงกับกันเทียกลุ่นก็ได้ลงขังแทงไม่ปูคัดสุลนังกานก็มาลงตัวหนุ่มมาตรงสิกานก็มาตัวน้องกวยตัวหนุ่มมาตัวก็เน่าในนะไม่ปูตรงลงใครเรียกเขาได้ไม่ปูคัดสุลลงขังนี่แท้ก็กุมก็กันก็ลงเมียไม่ได้ไอ้ก็มาไม่ปุยนั่นนี่ไม่ปุยตรงลงตัวลงตาเราหวงในส่วนนี้เนี่ยตัวน้องก็มางานแต่ผู้ตระนาแต่ว่าหนุ่มเป็นตัวน้องแค่นั้นสิงานเรื่องกล้วยป่วยตัวนั้น yes แต่ว่าหนุ่มตรงตัวลงนั่นแค่นั้นตัวน้องก็มาตอนนี้บางตระหนุ่มโอเคก็กุมก็กันตัวไม่นายเทสะบวนนั้นสะบวนกันที่นายอย่างที่สองเราของตัวหนึ่งจะว่านังปุ่มตั้งนับไม่กันเขาสะบวนกันเขาตัวนั้น Bible สาธิตตัวน้าสมัยงานสมัยนั้นตัวน้างานสมัยตรงลงตัวลงค่ะก็เราเป้าสนับผมเนี่ยผมหนุ่มได้ถึงขนาดตัวน้ากันเขางานกันเขาก็เราไปสนับผมเนี่ยผมหนุ่มได้ถึงขนาดก็เราเป้าเนี่ยตัวน้างานเขาสนุกมาตัวส่วนนี้บางคนสนุกแต่ไม่แค่นั้นสิลุงนี่บางคนสนุกแต่ไม่แค่กันตะกันที่น่ะกะกุมกะกันกะกุมซีซันเราไม่ได้สารับตัวไม่ตรงกันให้ดำเราแทงไม่ตรงกันแต่ใส่ให้เนี่ยกันลำหักบ้าไทยไม่ตรงไม่ตรงกันเขาตาตากะคังที่เราไม่ตรงกันแต่เนี่ยไทยแล้วนะลูกไม่ตัวมีให้นิ่งติงไม่คิวแทงให้กุมเราแล้วมันก็ตัวเองท่ากันให้ก็ตัวมันตะกันไม่ซ้อกวงดรอตัวนั้นสาวนักวันนั้นมันแค่กับบันทึกวันนั้นมันแค่ it is lost forever นักขังเสียนมิลเลียนที่เดียวนี้นู่นแต่มันแค่เสียนนี่กันที่ลิ้วต้องมันแค่ก็ไม่จางคืนนั้นเนี่ยขังที่เราไม่จวงกันฮะนางอายก็จับรับไทยรับกระบะไทยรับลุงรับส่วนมันมารับก็ไม่ได้เกี่ยวกับการจงลำคนนางอายแบบหาตาไม่ตัวเองท่าตาเราเนียนให้ตัวเองท่าสวบนั่นลงนิ่งสวบมันลงบนนี้แท้ regret ส่วนลงลุกตัวโอ้ก็กันแต่กันที่แกก็กันหานายปงแดงนิ่งตรงไงก็ไม่เกี่ยวทอก็กันแต่กันเทตานี่สีตาหนังมาเข่งสานี่สีสาหนังมาเข่งกิ้งนี่สิกิ้งหนังมาเข่งปรีราเล่าขังนังนาหรือนังเต่าเรนรานีบัมสีราดังอันมขณะไอ้กันตรงลำเขาใส่ล้วนหาอินเทอร์วิวล้าขังสวยกันแถวขาเขาไอ้กุมตะกี้กับขันทุกดังอันมขณะลงในปวดเด็ดพุ่งดังอันมขณะให้ตรงทุกไปตรงปันตีตรงกระบะเตะราได้โดยท่าก็ได้จอมาเท่ากับไม่งำนี่ตรงให้น่าสายสโตรกส์ลงหน่อยนะนั่งตรงปันตีตรงลำคอกันตรงลำคอท่านก็ติดตัวเองท่าสวยเป็นนิ่งตรงไหนตัวผมจะไอ้เบรกแฮมเต้ไอ้ก็ฉันทำไงลักเฮดนะไอ้ก็มันแทงเลยก็กุมกันให้แต่พุ่งกันตัวก็ขั้นนี้ก็ขั้นนั่งมาแค่ไหนร้าเรานี่สิร้าแล้วนุ่มตัวตัวบุยจางขนาดก็กุมกันเลยพุ่งกันเทก็ลำตัวก็ไม่ส่วนเทแล้วก็เว้นในส่วนงามร้าเราต้องนุ่มไม่กันพุ่งกันเทก็ไม่จางเทยทุกไม่กี่ท่าก็กุมกันแต่นั่งอายใส่ให้ท้ายแล้วน่าลุกไม่ต้องมีให้ทุกไม่ปวดเทไม่จวงกันที่เราไม่จวงกันให้กลำนายนะที่เราตรงนี้อันนี้ตรงปันที่ให้บาบริสามก็มากลำนายนะก็ตรง purpose นายนะนั่งตาอัตตาที่ดำเราตรงนี้ไม่จวงกลำตาริงกับไม่จวงกลำตาไม่จวงกันนายนะตัดนะบ่ไม่จวงกันผู้ให้ตอนรับตรงนี้นายผมหลังนี้ตัวนายผมนี่ก็ไม่เก่งนี่โอลิมปิกเกมเขาเอเชียนเกมเขาทำไมแกไม่ตรงนายอย่างนี้สู้เขาเรียกแล้วนั่นรวยแล้วนั่นกันเขาก็จะไปให้ทำไมทำมาแกรับ
ในตั้มบันทึกเธอที่จะกลงมากันเห็นนะเห็นรวยนี่จ้ากระแบงแต่นายตันแต่มันนี่ตรงมินส์มาตักข้างไม่ได้ข้าง second นะไม่ตรงแมงจ้ารวยนั่นแมงจ้าเขาเรียกแมงจ้า target จ้า bull eye จ้านายตรงนั้นเองไอ้แต่ซิบรีบันนั้นนะถึงกรมฮิซูต่างถึงกรมเร็กส์ไนต่างเริงูเร็กได้ต่างตานนั่นเองนะไม่ตรงกับกันจ้าไม่ตรง window period จ้านั่งข้างอาคารนายนี่ตรงนี้แต่ก็มีแสงพระนามไม่ตรงตานุไม่ตรงกันนั่งข้างที่เราไม่ตรงกันก็ตาก็กุมก็ตานั่งอายตานรับก็กันลำแพกตารับก็มาในตรงปันตีคุยไม่ใจลุงดาวประตานรับนั่งก็ถ่ายไงนั่นถ่ายไม่ตรงปันตีตาสุดตรงนี้ไม่ได้เทปไบเบิลสารแบบไม่เกี่ยวเว้ยนะจ้าไม่กันไหนก็กุมก็กันไหนตรงเดมีตรงกันก็ได้ตาเรานี่นะดิเทจะมีให้ไบเบิลเขาสารแบบนี้ก็กุมก็กันตรงลำคันในตัวเองท่าไบเบิลเขาจะได้ท่าก็กุมก็กันปิวซุยไหมปิวซุยมั่งไหมปิวซุยกันไม่ได้ไปทางไหนแล้วกันสานะแซมสันก็มีหางก็กันก็ไม่ปิวถ่ายมั่งไม่ปิวซุยมั่งไม่พูดก็กุมก็กันก็ขังตีเราไม่คันนี้ก็จะแก้วเราไม่ก็ตรง calling จะก็ไม่แบบต่อมาตัวถ่ายซุยเราก็มาตัวให้กุมท่านก็ไม่ให้กุมแท้ตุจันบาเทแซมสันหาตุน้าเขาลงกุเทตัวน้องกันเขาท่าบลานาแซมสันให้ลงที่นั่นกระปุยกระปูเขาต้องเป็นง่ายสุดเลยให้ปุยตะแกวนี่สาลงโตตัวมีฮะราสับแต่น้องไม่รู้ตะแกวมันตากระปุยกระปูเขาก็ไม่ pressure ให้ก็มาราสับแต่ไม่ตรงปันจีเขากระตะแกวเราไม่ก็ตรง calling เขาแต่ก็ไม่ลุงมาเคก็กันก็ตรงปันจีก็กันได้สุมานแท้คำเขาลงหลายตัวเลยกายปังไกนะไทยก็ไม่ตรงลำ Bible เขา record สุดเลยก็กันตรงลำเขาคันนี้ก็ตรงปันจีตรงกบ้าริงอ่ะบ้าไม่ตรงกบ้าไทยก็ไม่ก็กันสาไม่เขาถ่ายมั่งไม่ปุ๊ก็กันสุมานไม่ปุ๊ขัดก็กันพิวซีนะพิวมินีไบเบิลเขานาเก็บบ่อยเด็กกันดำไหนกัดขังสาวจะเอสเตอร์ตู้ไม่ปุ๊เลมาเอสเตอร์รำไม่เลมาเอสเตอร์ตรงปรีนี่ซับสาวไม่นี่ตรง opening prayer แล้วก็มีผู้ former president youth president นี่ตรงดิเคนด้วยนะ leadership หล่นนะต่างกันต่างนี่หนึ่งตัวไว้เลมาเอสเตอร์ Queen Esther Persia ไม่ตรงเลมา Queen ที่ไหนกันไหมจูดีไหมแต่สวยขังสวยงามขังสมุดขังสุนบางคนเนี่ยกวงเลยนะเฮมันเลยนะตัววิจารณ์เลยนะกลุ่มที่มาวิจารณ์เลยนะริ่งไม่รักวงตรังจูดีไม่เขากลุ่มตัวสู้มาขังสุดเทเลมาเอสเตอร์เลยนะก็ไม่กันคนนี้กระแดงเขามอร์เดคายกระตวงเรียงด้วยไหมถ้าผมเรียนกระตวง cousin ตัวนี้สายถ้าผมเรียน translation สายกระตวง uncle ตัวนี้สายเลมาเอสเตอร์ตัวกงสายนั่งใส่เลมาสวมมีหาให้ก็มีตวงกันขังอิสราเอลมีแต่กันเล่าขังกูเล่าขังเลมาสุบมนุเวตนะก็เขาวงศาตรงสิกกันดะก็ไม่กันเขาเลมาเอสเตอร์ไปตรงกันทุกไม่ระบุนะที่เราไม่ตรงกันที่ให้ก็ไม่ถ่ายนิ่งเต่าเว้ที่ก็ไม่จะดีนะเฮนะตานเท่ามึงเกก็ขันเท prayer fasting ลาเท step ตะไคร้เนี่ยไอ้ก็มาก็ตวงจัติที่ฮะเลมาเอสเตอร์นะก็ไม่เลมาควีนสวมไม่ตรงกันเขา
อิสราเอลไม่จูดีไม่ตากันเราก็มีให้เนี่ยไบเบิลเขารีคอร์ดสุดก็ครั้งที่เราไม่ตรงกับกันตาก็ครั้งที่เราไม่ตรงโพสิชันตาปิวสุยนะปิวไม่ปุยขัดเลมาเอสเตอร์อันนี้ไม่ก็เห็นนะครั้งให้รากงเรนามตานที่เราเว้กะกุมกะกันที่เราแทงไม่ตรงกะกุมกะกันแต่อันนี้หลงละนะนั่งครั้งอาครั้งที่เราไม่ตรงตานตาวันไหนเมื่อไรก็เจ้านะกะขันนะอันนี้ลูกไม่ตัวมีให้ทุกไม่ตรงนี้ที่ไม่ตรงกะกันแต่กะกันขันนั่นแต่เนี่ยเราไม่มีให้ปันตินี่นั่งปันตินี่ซ้ำเด้งไม่ตรงกะกันแต่เนี่ยต่างกัน exam ท้ายแต่นี่มันก็เอ็นท่าเดียวกันละปุ่งทุ่ม paper ด่าน9 to 12ปุ่งทุ่มพี่มีตรง paper ให้ตัวนักสาวละครไม่ตรง exam ท่าก็ตาไม่ตรงกะกันก็ต้องนั่งกวงกับท่านี่ด้วยนะสิจีบรีที่แกตัวนักกวงข้างกะกันที่เราตัวนั้นตีดับหลักให้ดับหลักให้สวยเท่ตัวนัก no ตีดับตัวไม่ไม่ตรงปุ่งกันกักล้อมหัวตากวงนี่นะเด้กวงหินนี่นะเด้ไม่ลงแต่หิลอยนี่นะเด้กกันไกกันเสียหิลอยมันก็ต้องหิวันตัวหนุ่มตัวไม่ได้ตรงเปเปอร์ตัวเราก็เนี่ยนะมาร์กแคนเซิลก็มันจะ invalid ตัวหนุ่มตรงสินี่ Orange Festival นี่ถ่ายถึงแท้question ที่เราเนี่ยหิวันไกอยู่ตาที่เราทอดลอยเทที่เราไม่ตาเด็กนั่นนี่กันลงคนตานี่นะดินี่นะดิอันนี้ตรงปันตีนี่ไม่ตรงกับกันลงที่เราไม่กันลงเข้าใจอันนี้หายฮีคำอันนี้ตรงปันตีหายรากหลงเลยนะตำลงตรงไทยไม่ตรงกันลงเข้าใจอันนี้ต่างไงตรงนี้อันนี้ทันนะไทยแต่อาศัยให้อันนี้กับกันให้ปิวซุยนะปิวโคตรตะกบนี่นะโซนักข่าวก็ก้มกันให้ที่เราแทงตัดนับบำแทงมีให้อันนี้ตัวบุยตวงเทียเขาปิวขังไรเลี้ยงมีเขาอันนี้ก็ก้มกันตวงลำป่วยอันนี้แบบตาขังก็เกยนายแทงไทยซุยนะไทยขังก็เกยนายแทงเนี่ยแล้วรู้ไหมกระทมตรงเร่งใจก็เสียตัวก็มีเหล่าเว้อันนี้ตัดบะไม่แซงใจอันนี้ก็ขันคอกุมนาริงเป่าคอกวงตะคออันนี้ตัดบะไม่ตรงแซงใจอันนี้ก็ขันคอตัวนั้นแซงนางหลงบะไม่นางจวงไข่เลียดเทียกเรียกลุลงที่ให้ก็ขันไก่หังเกนายแท้ก็กันให้ตะบุยสีโซตัวมีให้อันนี้ก็ขันใกล้ขันแปบต่างเงี้ยนายท่านนายตันนี่ก็ไม่ใส่ไม่ซีไม้ขัดไทยกันเทกระตวงปันตีตะกันเทก็น่าก็นอนนี่บ้ามาแค่ตัวนั้นซ้ายง่ายแต่กันนี่ตัวนั้นซ้ายตะกันที่ไหนอะไรกันเทไทยอะไรกันเทอันนี้ตวงปันตีตวงลำให้ก็ขันนี่ตัวอันนี้ตัดว่าไม่ตวงแซงให้ตัวบุยตรงแซงกับตัวผมตัวโซ่ตัวเนี่ยก็ขันนี่นะเฮ้ตัวนั้นสบายกว่าสัตว์ think มากุมทุ่งอาศัยให้ไอตัวบุยตรงเทียขลุ่งบอมต่อตัวบุยตรงลุลงขลุ่งบอมบ่ไอให้อาจารย์ดำเล่าไม่ตวง purpose เขาตัวไอกี้ตัวผมตัวนี้ตัวมีให้เนี่ยถ่ายกันเกณฑ์นายแทงตัวบุยตัวลุลงขนังลุงบอมต่อตัวมีให้นั่งแซงแต่แป๊บแซงตัวคนที่ไทยไม่เข้าใจนะเนี่ยงลันวนโรดไบเบิลก็สอนบางแทนก็นายไม่เข้าอันนี้ตรงปันตีให้นั่งตรงปันตีกับบ้านายไม่ตรงปันตีอามาไม่ตรงปันตีสมัยก็โดยท่าอันนี้ไม่ห่วยนะอันนี้ปันตีตรง calling ให้ไทยกันเกณฑ์นายแทงปันตีตรง calling นั่งแต่ตัวบุยขังแก้วเราบ่ตัวบุยตรงต่างขังแก้วเราบ่เราคงได้นั่งตัวบุยเรื่องนั้นเราบอกนั่นนะครับตัวบุยตีเราบ่ What is the purpose of your life ตัวบุยสิเนี่ยเราบอกนั่นนะครับตีเราไม่เกี่ยวไม่ตรงบานปันตีริงกับไม่ตรงปันตีโอตาตัวเราก็ตัวบุยโซ่ตัวมีให้ทายนี่
ายมาแค่ตัวท่าตะแมงแต่งลงมาไหมขัดตาเราเจ้าจงปัดจงกดคิวเราไม่ไม่สิ้นกระทันเข้าดัดสวยดัดกัดปัดดัดเท่าดัดนุ่มดัดกระตัวกระติบเป็นได้ขนาดแหงมันไม่ตรงเส้นวงตังมันไม่ตรงเส้นนิกุมตัวนั่งตรงปันจีตรง purpose นั่งทายมันก็ตัวท่าก็จะนั่งมากุมกับเรามันก็ตัวท่าจงปัดจงกดนักกันสุมานันปนีกันสุมามันก็ตัวท่าไรเลี้ยงไม่เข้าอันนี้ตรงปันจีตรงลำเขา calling ให้ทายข้างที่ไหนเท่ไม่ตรง calling ไทยนั่งตรง purpose ไทยก็ตัวท่า you need to be sensitive to the call to the voice of the Holy Spirit บุมังทำเวลากระสูนบะใหม่เราวงกระสูนบะใหม่เราวงเรนนิ่งมีใจตะปุยโซ่ตะมีให้ทายนี่ต้องแป๊บตรงปันติลงแล้วนะเราวงนิ่งมีทายเดินตรมเคงบุมังทำเวลากระสูนบะใหม่แต่สู้เดินตรมขนาดดีได้งามปนิธนะไอ้ก็ไม่ถึงท่าเนี่ยอันนี้ตรง calling ใจอันนี้ทายซุยนะทายทางเกี่ยไหนบุมังทำเวลากระสูนบะใหม่ตรงเราวงเรนดินนะสานะบะใหม่ทาอันนี้สู้ขังนั่งตรง calling นั่งตรง purpose of life นั่งตรงดำน้ำไม่ตรงกับว่าตอนเตะทายขังเกี่ยไหนแทงไม่เห็นทุกเมย์ขัดแทงไอ้พวกมันนั่งอายไม่จะทายกันในตัวไอ้ท่าได้แท้ทายมาได้รู้ว่าไหนท้องกับกันรอนั่งกับขันท้องทายท้องก็ไม่ต้องตรงกับกันให้กับว่าไหนไม่ตรงปันติกับกันสุขนี่แทงไม่ใจทายประกันได้ด้วยท่านางอายให้ไม่ตรงกับกันเขาที่เราไม่ตรงกันหัวตานปนี้นี่เถอะ to be fruitful to be meaningful เปลี่ยนไม่ตรงปันจีแต่อันไหนสุขข้อตัวท่านลงข้อตัวท่านางตะแก้วเราไม่นักขังที่เราไม่ตรงตานแต่ตานเขาไม่ตรงสิ do it now แต่ตานนี่นะดิ postpone สุดที่สุดจะผมหนุนตรงไหมเขาทุกตานทุกกระดาษสาไม่กงปนี้ไม่ต้องกระดาษสาไม่กันก็แต่นางตานท่องเราก็กระดาษสาไม่ตีปนี้นะไม่ว่าน้อง offer ส่วนแบบตีนแบบนี้นะไม่ต้องกระดาษสาไม่แต่นางลานี่ต้องลาถ่ายนี่ต้องกระดาษสาไม่กงแต่สิลาถ่ายมันไม่จานี่นายจุดจะกันเด็กว่ากระดาษสาไม่ตะกันเตียมให้รำเมนั่นนี่ให้ตัวขังรำเกตนะไอ้ตานี่มันกันรำส่วนนี้มันกันรำเกติงกลมเริงงูตังระตานี่นะเด้ติงกลมเร็กสโลกเร็กสไนโพสปอนส์ไม่จานะเอ้ให้ตัวไอ้ตานี่มันกันรำไอ้ตัวนั้นเร็กสไนด้วยไบเบิลศาสตร์ที่เกเร็กตัวศาสตร์ที่เกปันตีกันวงที่นั่นไม่ต้องกันให้ wrapped up สุดนะซ้ำตั้งไม่กันวงเห็นสิอันไหนอาศัยตอนเท่ากันกระดาษสาไม่หัวไม่ใจอันไหนลานาตันมันนี่แทงกระดาษสาไม่หัวมาเกะแต่นี่ค่อยมันนุ่มมาเกะอันไหนมันก็สลอนี่ไม่ท่ากะกันนั่งขังติเราไม่ตรงกะกันก็แต่นั่งตันเท่ากับนั่งถ่ายด้วยท่าดูอีกกระดาษสามสินังอายทายมาบุญนุ่มเด้ไม่ตรงกระดาษสามมัน opportunity ที่ไม่ท่าไม่ตรงกระดาษสามไม่แต่นั่งควานมันก็เลยนะตานสันมาตัวไม่ได้นุ่มมาตรงเสียไอ้ก็ไม่ชอบเนี่ยกระทายไกนั่นทายไม่ตรงปันติสุขตัวไอ้ทายนั่งคำกระใสดาวที่เราไม่ตรงกันตานแท้เรากันไว้ไหนเรากันได้นิ่งติงแต่ละเรากันได้มากุมแต่ละก็ขั้นแต่ละกันได้ดงอ่ะเลี้ยวน่ะก็ขั้นน่ะโคตรทารันให้ตรงไอ้ได้อาศัยดาวตัดมันได้ do it now postpone สุดกันโอเคไม่ตรงตานแต่อันไหนอาศัยให้อันนี้ตรงปันตีเขาตานของที่แทงให้ก็มาอันนี้ลงให้ตัวเองทางอันนี้ฟังที่เราไม่ตรงกันแต่สู้มาน้องไม่นุ่นสุดนี่ได้อาศัยให้อันนี้ตานก็ไม่ตรงกันเขาตานอันนี้ตรงปันตีตรงกับบ้ากับกันให้สู้มาครับไปนักขังสุดไม่เกี่ยวกับบ่อย distraction ที่กับบ่ไม่ตัวสุขกับบ่ไม่ตัวอันไหนต่างกันไม่เตะที่คำนำแบบตัว
ตานนักขังติสุรมีตัวนายนี่ตรงสิมีแต่ distraction เดินสายตัวน้องกันน้องเราตัวน้องกันฟังแต่เป็นนี่ได้ distraction แก่ตัวน้องข้าได้ก็ไม่ตานี่มีตรงขนาดนี้เก่งกันเราวง disturb เราเนี่ยตรงนี้ที่นั่นแม็กแซงเราเนี่ยตัวลงนิ่งบนมากกันพูดนี่ตัวน้องข้าเราวงนั้นในตานี่มีตรงตามแต่ที่แม็กแซงเราหนุ่มตรงนั้นในตรงสิในตรงลงนิ่งให้โฟกัสมากที่สุดลงตัวไม่พูดเลยนี่ไม่พูดเลยนี่งานสุนีไม่ต้องลงในตัวนั้นที่น่าโฟกัสที่สุดลงตัวไม่พูดสุดอินทร์มนะไม่พูดสุดอินทร์มนะกรอบไปกันนี่ตัวน้องงานสุบมนี่เราตัวกรอบตัวน่ะกรอบไปตรงลงสันมากตัว distraction focus นี่ในจงปันตีเขาก็ถ่ายไกนั่นถ่ายเขาตัวเองถ่ายนั่นจงปันตีเขาก็ถ่ายไกนั่นถ่ายเขาตัวเองถ่าย focus attention laser focus laser ray นั่นก็เป็นมีผมมาอันไหนตัว attention กันก็ได้อันไหนตานี่มีตัวกันก็ได้สุบสมะบ่ายไม่สุกไว้นานคนสิให้ไว้ distraction ตัวไหนนะงำก็แล้วนะไหนตานี่ไม่ตัวกระตุ้นตาตะกุขังตุนนายนะตะกุขังบ่ายเขาไหนเปียกนะจากตัวมาให้ก็ไม่ตรง attention distraction จะไว้แต่นำลันตะกุนเด็ดตัวสิให้ก็ไม่ตรงไหนกังเราบอกว่าที่เราไม่ตรง purpose ตายตรงตั้งตัวนี้อาศัย social media ไปนานในวันเทงอันนี้ mobile phone social media WhatsApp YouTube Instagram ไปไม่กันนั่นนายนี่มีคนก็กันพิงามมาสวมนุกตรงสิตามมีนั่งกันนี่ออฟฟิศเขา hospital เขา church เขาทำอย่างนี้ได้ก็ปั๊มก็ว่าเห็นนะเขาตรงต่างมันตรงกี่ mobile เขาเนี่ยส่งไว้แต่จ้าไว้ตัวปรีเราบางตัวเก่งสีบางตัวแต่ขังซ่อส่งข้างในตัวซ่อหลวงในตัวเป็นโมบายก็ใช้วงตัวโมบายใช้วงไม่กันนั่นให้นักเลงฮะซ่อส่งอ่ะก็เกณฑ์ไหนไม่ตรงตาตาละนั้นละเรื่องฮีนะมากุมละนะก็ขัดละนะก็ไม่ท้องกายเลยไม่ตรงแท็กเขาไอไม่ตรงเซอร์วิสที่งามที่สุดนะก็ขัดนะตานั้นผมไม่ตรงกันก็มีเดียเขาลุกลงในตัวท่าเกมเด็กลงบอกกันในตัวท่านั่งทวง attention focus แต่มันเท laser focus ไม่ต้องสุดโจก็ไม่ตรงใจมันเทให้ก็ไม่ตัวท่ากุมมาอันไหนหนิงไม่ตาวงตั้งงำนี่นะอันไหนตั้มไม่ได้ก็มาแก็บต้องงำนี่นะตั้มไม่ได้ก็มาวงตั้งงำนี่โซ่ตัวไม่ตรง question time ไม่ได้เทอาศัยให้ไม่ตรงกันให้อันนี้นิวสุมานุมาแกสุมาคลมาแกปันตีสุมานี่ให้กระเทียมไก่นั่นไงเท่อาศัยงั้นสลานี่ไรเลี้ยงไม่เขาอันนี้ Proverbs chapter 6 จะเอาตัวเองท่านน่าให้เราเท่เลี้ยวไม่ไม่เห็นนะอันนี้ตรงปันตีเขาสีไม่ได้แม่ขัดสีไม่ได้แม่ขัดนายในวันเทไม่เข้าหาเลี้ยวไม่นุนใจเตียงครัวอินสมองกันนิวเขากับปีนี้ดิสินเป้านี่แม่แกตะกี้กันนิวลายลุมเขากระแตกความกระด้วยละเวติงใส่ขังสำดาวละเวเฮ้เลี้ยวไม่นั่งสร้างแรงเขาจิบมีนาโซไอ้แท็กนี่เฮ้บ้านปั๊มน่ะแท็กกันนักนี่เฮ้ตัวน่ะก็ไม่ใช่เลี้ยวไม่รู้แท็กนี่เรียนร้อยตัวตรงสิเลี้ยวไอ้ทำงานมาไงเจนี่ดิไอ้งามมาไงจิเปียนมาไงเลี้ยวไม่รู้ก็ไม่ทราบตรงสิไม่จงเลี้ยวไม่ตรีน่ะเราก็ไม่ได้นั่งขังตีเราไม่จงกลัมดาลักเรานี่ตัวตีวงตั้งเราหลังนี่ตัวไอ้ก็ไม่ได้ท่าอันนี้ตวงปันตีสุมานเมหานั่งตวงตวงปันตีสุมานเมกับกันตีมาแล้วมีหายเลี้ยวไม่
อเลี้ยวไม่ตรงพางจะเล่งท่าต้องเกนายแทงอเล่งงะดาวอาศัยทวนแตกมาตังไกตัวเองท่าเราวงเห็นไหมบูนะที่ได้เป็นแทงอันนี้เราวงเขาหนึ่งติงนี่ไหนเขามีนี่ทุกไม่แทงเราวงตรงหนึ่งติงลาลนะอันนี้ไม่ไหวนะฮะก็กันตรงลำควายแบบตาลนลุกมีให้ทุกไม่นายแทงอาศัยอันนี้ตรงปันตีสักไม่ก็มากระเสียมขัดกระลังขัดนี่ลงขังที่เราแทงมิตรงลงกูให้นั่งขังเราของน่ะ purpose of life ที่เราแทงตานเดียวขังรวยเดียวขังซาเดียวขังนั่งขังเราของน่ะกระลังขัดที่เราแทงไม่ไหวนะขังบายนะที่เราแทงถ้าคนมาขัง pastor deacon ขังสุขังที่เราลงที่เราหนุ่ย evangelist missionary church workers mission Christian workers สุขัง office เขา clerk peon deacon เจ้ากิตาบายแบบอาซาไม่ตรงกันนั่งขังที่เราไม่ตรงตานที่เขาแต่อันนี้ตานซีน่ะตาขังที่เกนายจะไม่ให้ซาลงนี้ไม่ตรงกันแต่นายตันนี่ตรงกัน retirement กันนายกันนี่เด้ง beauty จะไม่กันนายกันนี่เด้งนั่งขังก้าวเราไม่ที่เราไม่ตรงกันเขาตาอันนี้ตานซีน่ะลุงคุณน่ะตาขังเกนายกล้าตรงตานกล้าตรงตานตานซีนแต่เราขังอาซาตรงตานอาซาตรงตานตานซีนแต่เราขัง pastor deacon ท่า evangelist missionary ท่า officer ตรงตานนี่ตัวเองท่าเจ้ากิดาตรงตานนี่ตัวเองท่าตานซีน่ะไม่ตรงกันกับตานเราคนนี้แทงไอ้กลมมันก็ตัวเองท่าไม่ตรงกันแต่จริงกลมก็ทุ่มตาสรกตารู้ตาสวยตำรู้ตาเลยก็ไม่ตรงตั้งเกี่ยวโอ้ไอ้กุมเราคำด้วยกันในตัวนิ่งสวมนี่ตรงสิไอ้ตัวตาเราก็มาแก่ไอ้กุมเราก็มาแก่ซาเราก็มาแก่ไอ้กุมนี่ได้ในตรงที่กี่ไอ้สวยเท่ตัวมันนี่นิ่งปุ๊บหนูเองการันนี่มันก็ต้องนายจริงๆปนิเดมีกี่ท่าแท้ได้ไหมไม่เท่กี่ท่านั่งตรงตามนั่งเท่าได้ไม่ตรงกันตาเราเรามาเกิดตัวเองท่าลงนิ่งสวบไม่นายปุ๊บหนูเองอันนี้คริสเตียนในคาสลนานี่ลุมมินันคาสลนาราบวงหิมลงดาด้วยครั้งอันนี้ที่ให้แก้วโหลตรงนี้จนมีให้ไบเบิลของท่านนายนบแม่อันนี้ไม่บ่อยนะที่ให้ราบวงหิมลงดาด้วยครั้งใจแก้วโหลตรงนี้นะไอซายาริกได้นะกระทุ่มตรงสไนก็อิลเว to glorify God ลุมมินันตรงปันตีให้ตัวข้างซ้อมเราวงหิมที่ได้ไม่ใช่อันนี้ตรงปันทีให้ chapter ให้ close บังไม่ตรงกันอย่างเดียวอันนี้เราวงปั๊มก็ตัดนี้ก็มาอันนี้จะลาซันสมิตรงกันไหนปนี้อันนี้ตรง account settle สมิตรงกันไหนปนี้มิตรงกันอย่างเดียวนั่งไอเราวงเรื่องนั้นอันนี้ที่หาลุ่มลงนุ่มไม่บังตานสุยดิ่งเทศนะสาลบนี่ได้จะไม่อาศัยอันนี้ก็ขันขังเทนี่ตานบุขังเทตานขังนายดึงไงก็ขันบุขังนายดึงไงโดยท่านนี่ตานขังเทก็ขันขังเทก็มาใส่นิ้วตานขังนายบางคนนี่โดยท่าตานเท้าบางคนนี่โดยท่าอันนี้ลูรุษานาส่วนบางก็มาอปุ่มซาไอตัดินาโซกุลงไม่ปูดาเร็วขังก็กันใบงามเป็นอันนี้มวยนะครับถ้าก็ไม่ต้องกมพักขันลงมาหน่วยเร็กส์ไนน์ปุ่งเร็กส์สัตลงมาหน่วยก็กันบายนะที่เราไม่แท้รากงเลยนะนั่งกันโดยที่ได้นั่งขังที่เราไม่ตวง appointed time ให้เลยเท่นะก็กันแต่นี่ตรงปันที่ละกันรักไทยรักเป็นไงเกี่ยวนั่งปุ่มซานั่งตันนี่นะโซ่น้องนี่ปุ่มซาตั้งกลางแค่ปุ่มซาก็มันตะเบลนี่นะกูเราไม่พูดอะไรอยู่ข้างอันนี้ปุ่มซาตาขนมแค่อันนี้ต่างกายมีต่างตวงต่างสุขไว้ต่างแก่นายแทนอันนี้ตรงปันที่เขาต่างเราของที่เราไม่ตวงต่างแต่ purpose of life อันนี้ fulfill สุขแก่นายแทนเฮ้ก็ไม่กันเขาอันนี้ลุงซีนะลุงบางคนที่ตัวท่า
ra gong re na nang gan loi he ta na sa me tong gan kyo neo kai the tan ni na tarap ni hene e kom tra re second coming tung lam kho ra ga me da sunday no gong tho maranatha come lord ta gong sai tho tong de hene klong ko mai ready de hena ta ka ka tong pan ti tong ka lam tai ka mai lung tak tong tai ta ni mi ta na bom tai ka gan ka thui na kho second minute ting mi huai ta kang ra gong da sorry hong ka mai ready de hene se kon de bizang rna ra gong nang gan ka hedam ga ta nu the gong tho to mi de hena ko lo khat wo ting kom pungu lo wo hap ta khat lo wo ting kom ru ha lo tro to ki ever ready to meet the Lord. Katong ragong ta kai pau ta bulo mi puta. He ko mai samdana ba mai. Katong panti kau katong calling ka khang ti lo mi tong tan de. Tan na ba mai tho nei la na ragong da sorry hong ta. Ka gan ka thui na khao samdana ba mi tong thai. He ko min nun da ani me ko na su kho to he ta. Asai New Year pung a sa long kho pong padai long kho ni sorry pun ni thang New Year 2026 sorry pun ni thang mi kho hai ta ko tha la na neu ra gong ta sorry kham neu ready sa bom kho aneu longa ba mi tong pan ti hai ka gan tong lam ka ba thai la na aneu khang ti lo mi tong ni ta kyaw lo mi tong tan ta aneu nei la na tan se na tan tin mom de kho ko ma mi khang ta ra gong kho neu bu na pum tan nai kho to me ai kuma saloni te me wen ha ro no siam gain lom su tho e kum ra wong him lung da su tho to me saloni te tung ku te tuân gu ấy cái gan làm khó rất suy nó lâu thế bari bảo cái cải bảo con đi thế số lắm cái quẹn thế rồi cũng suy hiểm lắm mình suy đi thôi có mà chẳng mà tháng họ thì thay mấy gan này ấy mấy họ tại society bên rồi department quẹn nó đi cái là nụ ấy mấy gan họ tại đây liền mấy sự na pastor kan cái gan thì lao bên thế cái gan là lắm ta khát anh yêu dân mẹ ta cái mẹ nón ta ninh tàu mẹ tuang anh ấy nào phải này nó mới tuang program thế có một đôi nó xin thì thải mới gan khỏe có một xin lâu để mọi thế còn mà cái gan này đôi mại là ta cái khang ai sắm mất khá có mặt sao lâu bữa thế rồi lát khâu sáng mới có mặt năng niu khâu ra quảng lan để lâu mày ta cắn mày năng niu ta dài lão mày nón ta tay ninh tàu vô cái niu pan tì khai liang tay cái khăn nó khăn ní cái niu ram lom tay line dài ôm thành mày ra quảng lan cho lâu ta lão mới gọi khẩu xem lão mới xử lý thô mà anh yêu của bao non gọi gen mình nâng gọi cái con khâu ra na cái yêu tập bàiกันthếให้นนแต่เนี่ยใส่คำเดียวมันตรงเต็มเมฆสุดไปจังใครcái yêuขาคนไปข้างก็มาภายในเราไม่ตรงดำแต่ก็มาลาเราเนี่ยแท้ก็มาcái yêuสันแต่นี่ตาขาดก็มาป๊อปเรานี้genไม่บ่นเร็วเรียมไม่ wipe out đến ta làng rèm mày thấy cân mày hay ta đây cũng là skill February 2025 là khoảng bằng ngộ mình rồi là bằng ngộ khâu ta cần phải trồng thế cái này mới khâu Romila bà mày wipe off let ninh rồi bầu bà mày cái mày thấy cân mày hay ta đây rồi là cái này February 2025 เราทวนขวางขัดมิเนตเรงนาสนัยเขาแต่กันไปตรงเท
กระทุ่มให้เขานำดิสงเลี้ยวป่าไม้ไว้ออฟข้างลานหลงกาไม้ทำไมไทยกันไม่ให้ตะเรกระทุ่มบุตรทม2025แล้วทวนขวางสนายมาขายเขาตะกันไปโดนแท้ก็ได้ไม่เขาอัสนาแกงใหม่ wipe out led Daniel แกงใหม่ไม่ไทยไม่ทิ้งไม่ใครตะเรกระทุ่มบูปังโอ2025แล้วทวนควรโรไม่เนตเรงนปังโอเขาปังโอไม่ครณากายนิ่งได้ปานใหม่Son of คิวเดียนปานใหม่ไม่ไทยไม่ทิ้งไม่ใครตะเรกสวยนับได้บูปังโอ2025เราทวนขวางสรุปไม่เน้นสวยนัตสัตเขาตะกันไปจองแท้สรุปไม่ครนาดิมอนปานใหม่ Son of Lad ดิซีปานใหม่ไทยไม่ทิ้งไม่ครนาตะเรกตำรูบูสนาย2025เราทวนขวางสกิลไม่เน้นตำรูเขาก็ไม่ตะกันแท้สนายไม่ครนากงานได้ปานใหม่ Son of Lad ฮุเซนังปานใหม่ไม่ไทยก็ไม่ติมเบกให้ตะเรกปังโอบูตสัต2025ติงเซนของปได้ไม่เนตตำรวจนัสนายตสันไม่ครนากวยเกียงเลียวปานใหม่ Daughter of Lad ไกมาปานใหม่ไม่ไทยกันไม่ให้ตะเรกนัสนายบูรุนักขาด2025ติงเซนขวางขาดไม่เน้นสวยสกิลไม่ครนาไม่เสียนาปานใหม่ Son of Lad อัตาดีปานใหม่ไทยกันไม่ติงเบรนาตะเรกรุนัตสับบูรุนาขาด2025ติงเซนขวางสรุปงานไม่เน้นขาดเขาคำเลียงไม่เข้าคณิตรูปไม่เข้ากายกวางกอนไม่Son of Lad เพียงหามังมาเล่ไม่ไทยก็ไม่ได้ไม่กันตะเรกรุนัสกิลบูรุนักขาด2025ควงรูไม่ได้รูดาทวนก็ไม่ตะกันแท้ก็มันกันเนี่ยว้อยข้างไงกันเนี่ยกายคนไม่ข้างไงโดยนัสนี้เบียดทางด้วยนะควรปนักวันได้เราปนิแท้นังเหนียวเลยนะควรปั้มมังอ้อยแหละตอนนั้นประมาณปางเขาเรียกว่าไหนสับลงปะทอกลมข้อทางกุเทดำไม่ระวังแต่ปอกแกไม่ตวงจันนังกวยให้อันนี้เซียนไม่อันนี้เรนนัสข้องสลาวนุ่มไม่มันใส่ซูไม่วันรู้ให้มานูอัลบัพติจาร์สกราย2025เขาอันนี้หูกระสวกงาตะกันไทยมาไม่ระวังกะกันแต่ตั้งไปยังครอยกันเนี่ยตัดหูกันเทกุ้มควันสนีอันนี้ในขัดเป็นน้องซอยมาเร็วดับนี้เดย์ตัวเมย์มันสุดง่ายไม่ได้กายคนไม่กวยเขาอันนี้กวยเขาSAS member กวยเขานางเรนาที่หนึ่งเต่าหลวงก็มากันเนี่ยระกันเราดุใหม่กายคนใหม่งอนอสมัยนอนอสมัยก็เต่าก็นอสมัยเรียนมาเรียงลอยกวยให้จูใหม่เฮริงป้องนั่งในเจ้าไก่หลวงนั่งในคาลาโปกันเดียวตัดหูกันเทกันเดียวเรนกายไม่ตรงตานตาเล่าไม่ตายนั่งเขาล้มไม่ตายอันเดียวนี้ใจงามเดียวขังอันเดียวนี้กันเดียวก้มอ่ะกายไม่ตานตายกายไม่ตรงละสอนกายไม่ตรงว่าขันละนะคริสตานั่งหิมแต่ดาวละนะโดยนั้นเป็นปันติเขาลงไม่สเดียวขังนั่งเรนาก็คนไม่กวยตาเชื่อมเราปกเดียวกันอันเดียวสำคัญลงคันนัสนองไว้ในประตูเทมันกันเดียวหูนัตกันเทในขัดเป็นน้องเกียวอันเดียวซอยมังบอกยิสุคริสต์ปามขาเรียวตั้งนั้นในลาจังไงนะติงสังจังลงปุณิเทตัวมีตัวมาสุดง่ายเหมือนแต่นี่ก็คนไม่กวยเขาอันนั้นเสียมเราปกทอก็เดียวแหละตัวน่ะเดียวลงสัมบะไม่กันแต่สวงสนีวันนี้มีการไหวเขาเดินราไม่ผ่านแต่ในลาจังไงไม่เรนประเด็นลงไม่สุดเดียวขังการคนไม่ไหวเขา
สยามเราปวดโทตัวน่ะนี่ส้นขาดลงคันละสนะภายในกระดองแทนยิสุจังขรายอาเมนเราหัวนักการคนไม่ไหวเขาเสื่อมเราไม่สุดโทก็มากันนายไม่เขาใส่กลม2025คอยรำไม่มันใส่ไก่นั่นนายกันแท้ก็ไม่สุดเกี่ยงานโรนาคาดให้ก็มากันเนียวตีกองเราไว้กันเนียวให้ไบเบิลให้ปองงามเทตัวน่ะก็มาสักวันเราเทไปนักกันไหนน้อยท้องกูไว้ก็มาไรไม่เขากันเนียวสันเตด้วยนะครับก็มาพอพเราละนะกันเนียวคนนี้ก็ลมเราไม่ตามแต่โดยนะครับตาเราเป็นแท้ Bible reading competition ตอนนั้นเราแท้ให้ก็มาพอรวยจะนะสมิตาสาตินแท้ Number 1เขา first วงไม่ให้ Mr. Philip มาละไม่ first position เขาหวงแท้กันนายไม่กรณา Mr. ระหวงหนึ่งกลางไม่กระทบไม่กรณา Miss กริมกายเลี้ยวก่อนไม่ประได้ไม่กรณา Mr. แคมบงเปียร์กลางไม่ปังงไม่กรณากันเนียวพอลอยไม่ต้องแต่งานนะไอให้เราถ้าเกิดดีเทลแต่ก็มาสาลักแค่ปังงไม่กรณา Mr. อาร์เกดิกัมลงสรุปไม่กรณา Mr. ดิบัมก่อนไม่สนายไม่กรณา Mr. บุยังก่อนไม่แต่สั้นไม่กรณา Miss กระดอเร็วอาซาก่อนไม่สกิลไม่กรณา Mr. ริกซัมเดนโจสวาก่อนไม่รูปไม่กรณา Miss เจลูอากาเปก่อนไม่รุนักขัดกรณาMistress อันยมปานไม่กันเหนียวให้ก็มาพอลอยเราเทตัวนั้น information ให้ตีกวางไปตรงเทตีกวางตักมั่งเมนี่จบอาบัมหนเทกิตีกวางไม่หลังข้างในก็มา Bible ขัดคำสนิที่เราตะข้ามตรงนั้นเองเทก็มา first second third คำแต่ตัวที่เรากันเทตริกันไม่บูติงคมกระแปะเขาแต่ที่เรากันเทก็มันท่านนั้นใส่รวยไม่การคอยงานรถนักขัดปอลอยเราไม่เข้าใจงานแต่ซาดไทยก็มันนายนะปะแม่ก็เนี่ยไว้ได้เป็นรอใหม่สนี้ก็ลงวงเราปวดเอวข้างมีให้อันนี้แกสูงไปตรงนั้นไงปลาลอยตัวนั้นก็มีสอดเกยง่อยไม่ได้อันนี้เราเตาปนิเทศทำไมมันสุดง่ายมันเลยก็จะออกมาก็บอกห้อยในเราข้างแต่นี้เป็นรอใหม่สนี้พอปากกันไม่นั้นไหวแต่วงเราปอก็มาแต่ first second third ได้ตัววงเราต้องมาสนี้หนกแท้ก็ไม่สดเกี่ยอันนี้เรื่องนั้นเจนไม่เข้มบงเปียร์กังไม่อาร์เกดดิกัมลงอันดิบัมก่อนไม่บุยังก่อนไม่กระโดดเร็วอาซาก่อนไม่ริงซัมเดนโจสวาก่อนไม่มิสซาโลอากาเปก่อนไม่อันนี้อัมปันไม่ก็มันก็ก่อยของมึงไม่นานท่านี้ representative ก็ก่อยคนคนนั้นของเราปวดท้องก็ในของเราท้อเป็นรามายสิในของเราท้อก็คนเขาบ้าไม่ absent จะไม่นานท่านี้ก็มาก็ผ่านแต่นี้ของเราเนี่ยขึ้นมานางเร่งสำเร็จผ่านของเราท้อก่อนตัดสัตว์ตัวเนี่ยไม่ใช่เราหมาแท้บ้านไม่ต่างมันไม่นานที่นั่นนี่ให้เนี่ยดิเกเนสอันนี้อันผ่านแต่นี่ก็ก่อยบำเพ็ญแทนของเราคำนี่วงมากาก็ไม่ติดโทษวงไม่หลังข้างในก็มาที่เราเข้านั่นเองแท้ก็มาที่เรากันเนี่ยตรงนี้บ้านเดียวเราคำคนนี้เรียกไปนะเจนไม่เข้มบงเปียร์กลางไม่บ้านเดียวเราก็ท้อเดี๋ยวเราเนี่ยไม่หายดีครับ
อ๋อตัดดัดหนังแทงดิคำน้องเดี๋ยวเรียนจะไม่ดิบัมก่อนไหมก็มันหนาผมไม่ยังกระก่อยคนงงไม่นายตัวนี้เดี๋ยวเรียนจะไม่ไม่ยังกระคุณวงบำเพ็ญเทนี้วงเราคำโปมิสกระดาเดียวนะเรื่องซ้ำเด่นจะดูจะดูดอกยังไงซ้ำเด่นเสียงเราไม่สะดวกพอต้มละนาเนียมกายบัมตัวนี้เนี่ยเป็นนามเซนไม่ไม่ยังก็ได้แต่คนบางเม็ดแต่ตัวของเราหนุกเสียเท่ากับเจ้าเนี่ยให้ยาไม่ยังก็เขาก็ไปก็คนนอนเป็นนายท่านี้ของเราขันเนี่ยแต่กันนะคะไอ้กลุ่มเราคำเทศด้วยนัสเนทั้งก็เทศเรื่องเราวางเจ้าบ้าเจ้าให้อันนี้เรียนเซนไม่ผลิตบลักไม่เราวางเองข้างไม่กระเรมกาเลี้ยวก่อนไม่เข้มบงกลางไม่อาร์เกดิกำหลงดิบัมก่อนไม่บ่ยังก่อนไม่ดอกเลี้ยวอาซาก่อนไม่เรื่องซ้ำเด่นจะช่วยก่อนไม่เจลูอากาเปก่อนไม่อันนี้อัมปานไม่กันนี้โวยเลยนะ Bible has said from 2025 for Paulo it hey to me come ta pastor ni Bible hai kha khana sini ti palo kan the mi hai ngla re na sam mi kom ma jim bang kalam bo tho ka thai tho kom met thai ka thai ga ina thai puni the to na sam number akhat twang kanai ka thom kho hi lo the ni ore na lo me kan yo tong pan ti kho zau ka mai success so meกันอยู่กับคนเขางานนั้นเสียงเราเป็นเทศมันลงไว้ให้นั่นเราเมื่อพอตั้งบัมสนี้พอไม่สั้นในคนต่างเมื่อไม่จุนี่นาบัมหน่อยกันอยู่ไว้คนนี้เสียงเราพอเขามาอิมานอลบาบิจาร์ใส่ Bible reading สมัยตรงจาร์สุดเดียวคนนี้เราเสียงเราพอโทใส่กันอยู่เรื่องง่ายไม่ตรง example เรียเราไม่กลมอันนี้วันนี้จิมบังก็ลานให้ Bible พอแล้วนะก็ทายแล้วนะบัมเดียวคนนี้นิ่งเต็งปมตันที่เราพอโทตัวนะอันนี้ส่วนขาดลงคันลักษณะไว้ในบ้านมีให้ตอนได้ตอนเราไม่รู้ว่าอันนี้ผมคัลเบิร์ตโกรสเรียนออกข้างทั้งนั้นเร่งเท่าตะก็มีปุจิสุจังไรอาเมนมาที่วันนักข่าวเราเรียนนักเสียมเราไม่สนิทท่า แต่มาทั้งข้อที่ไทยเดี๋ยวนี้มีการแต่โปรแกรมปกตินักข่าวฮิสเวขัดเป็นยังไงกันตัวแท้สรวงกริวนาแลมลูคันนี้ง่ายลูกแจมส่วนไม่กันเป็นข้อตา8:30 กับ 11:30นี่ตรงไหมเต้นเรามีแต่เสมัยขัดที่มีใจให้ก็มาติงกลุ่มกระฐานหรือไม่กลุ่มไม่ตันดวนเป็นข้อตาเท่าเป่าตาอันนี้ตรงรีแบรนด์ดรงอปาวันไม่พาสเตอร์ไม่11:30นะ12กันแต่ละเสร็จเราต้องเนี่ยก็มีนะให้ผู้ตรงลานแต่เลยเราก็เนี่ยตัวที่อัฐวันตรีอัดขาด January ตรีอัดขาดตรงกลุ่มตรงตันดวนแต่เนี่ยโปรแกรมนี้สิมันคงได้เอ็ดกิที่นักดินติงเต่าตะเลยแล้วตัวเนี่ยการพระนาคงรู้เราทวนพระนาบรมขายงานแต่ไก่ปนี้แต่สมบูรณ์นั้นตรงติมิกสุปนิเทอทวนตรีอาคาตงานก็ตาแต่ไอ้ที่นักปะไก่เราปนี้ที่กลุ่มกระฐานกลุ่มไม่ตรงตันดวนลัดปีรนานิ่งติงไม่นุนกุมะลุงโอนักก็แต่สมเด็จเป่ารนาเปียทุนเฮมลงพอทุนเฮมลงเปียร์แกงไม่ academic din ITS
กำไมเราไปตรงสันดินกันแต่เราปนี้ใจเราไม่ได้ลูนำโดยเลี้ยวกะไม่ทัวน่ะส่วนไม่แต่จาร์สตรงกวยเบียงเราปนี้ก็มาซ้ำมาสักไก่กันเนี่ยลันบ้านเมรสวยแต่วันใดจันทร์วันศุกร์ก็มาหิลาพิจารณาปะไก่ปนี้แต่ลันบ้านเมรสวยแล้วนี่มีแต่เป่าดิกิมก้นไม่ดิเกนก็มาคุมทันดนไกละสาคันนี้พาสเตอร์สวยแต่อันนี้ตรง local pastor เราตัวปนี้นุไกไม่รู้ตัวน่ะ women fellowship เราตัวปนี้ podcast สวยตัวน่ะฟิลิปมันหลักไม่ work supervisor เราปนี้ Bible ปะไม่รู้ฮาวายน่ะปานไม่มาทางสมเด็จเป่าลงมากันละตัวปนี้ก็มานิ่มน้ำไม่ตรงรสวยนะ Reverend Dr. กุยกวางได้ป่าไม่ Associate Pastor ก็ไม่ละไม่ตรงละตัวปนี้ก็มาสอดจางมีกันก็จะบรอกันแหละบรอมาใครกัดก็แต่ไม่จะสอดจางมากันในปนี้ไม่จะยืดตึงเว้นนะไม่จะสินบริจะสลบนั่นแท้สรวงกระริวนะง่ายเลยจำสุดมีกันให้บรอมาใครคนนะพวกนายมาใครตึงเจนงันแต่สรวงกระริวนะรู้จำสุดมีกันแต่นายปนี้ไม่จะมาไงนะบำจิตแล้วข้างแท้ทวนเป็นโปรแกรมแท้ก็มาดาวดวนข้างสุนัขทเลยประดับข้างตาหิมได้ลูกเขาริจรุกพัสรุกงาริงูฮิวอกางไว้ที่มีแต่อันนี้สุนทรปนี้อันนี้พูดตรงรูส่วนน่ะตรงใกล้เราได้กันได้ด้วยค่ะวงล้อไม่ก็ไว้แล้วก็ไม่ก็หาไม่สุดสวยเหล่านี้ไม่กันเนี่ยนะบางคนไม่ generally ตัวใครคนละใส่เงินอันนี้จะสั่งใจละไม่มาก็ละไม่แต่เราวงแต่ถึงกูวันนี้กันคงง่ายตรงนี้ไงมาก็ไม่ก็หามาที่ห้างตัวนี้ก็มันกลมแล้วก็มาอันนี้เอาตรงตอนดวนติงกลุ่มกระถางดูล้อมีตรงตอนดวนโปรแกรมไก่นี่มีห้างตัวนี้กลมแล้วก็มาอัดตัวละตัวละตัวละจริงๆไก่ไม่โดนเว้ยของทะเลแต่นี้ก็มาโปรแกรมมันไก่นั้นถุยในตะไก่ของตากลมจำคอนะมาตะกลมเนาะนั่นนิ่มน้ำข้างตาอันนี้ตรงเราเกลพาสเตอร์นั่งขับไม่ใช่นิ่มน้ำไม่ต้องไปสวยแต่ก็ไม่แล้วเราปนี้ก็มาดูแต่หาไว้ทำไงแต่เราหวังแต่สักลงสุนัขทุกคู่ไม่เลยนะเป็นการสนใจ ไว้ใจสีไม่สมมากไม่สระไม่หิววงเลยนอสุยังกระทาก้อยไม่สมไม่ในล้อไม่ตายหิวกันก็นอจนจับบ้างไหมมาไม่อากาไม่หิวควงเล่นน้อยเสียงไม่ลงนี้พวกเราไทยในสู้แซงไม่ได้หิวกันก็นอรับเปลี่ยนสีใหม่ด้วยไม้แบ่งไม้เก่าแดงใหม่รีใครไหมกระปุยสลายไม่ถุยไม่ตายหิววงอ้อเบาไม่นิ่งสุบายลุงนิ่งได้ไม่เศร้าเสียนไทยไหมหิวกันก็นอนสิ่งไม่ไว้ตายหิววงอคริสตาตรงไกลมาสักกันไม่เว้ยคุณทำไงนักคนปั่นนักลมพ่อมันนี่ลงกระสุนนี้นั่นไม่ได้เนี่ยตรง local pastor นะลองสิว่าลมพ่อ
ทั้งก็เทดำไประวังนางเรนเซลแล้วไม่ลงเขา2025ไปคำเลี้ยงไม่ตรง service นะคำเลี้ยงไม่ตรงงานสนาเนี่ยเราต่อเทมีเขาไว้นั่งตรงเริกไม่ก็สเปลล่าทีนี้อันนี้สู้ต่อเทก็งานลำเขาเนี่ยตรงจอร์ยเนี่ยตรงพาสเตอร์เนี่ยถึงเซยเนี่ยเดี๋ยวเราวันเทก็บอกทายนะลงคำสุเรศทายนะลงคำอันนี้มาเที่ยวนักเขานางรานานางตรงบ่แม่ทันไม่ละอิสันเราปกท้องก็มาใส่ข้างสนัดทั่วอันนี้2025แพ้ด้วยเราเป็นเทมีตรงติงกุมเขานางรานาสวยงามไงนะที่เราไม่ติงกุมนี่สุรินทร์เทท้องกุ้ยก็มาอันนี้ตรงรำสวนไว้ตอนนี้นางตรงกัลปรกโรซานทำไม่ตันนะManual Baptist member ให้โซมีตรงรำสวนไว้ตรงกวางเราประเดี๋ยวกันว่าได้ไปตรงเทในลาจังกันไปติงกุมก็ทำแต่สารของไม่ได้เขาอันนี้ว่าเร็วปนิเทนี่ก็แต่อันนี้ตรงปันตีก็ทำชนะลาจังกันไม่ได้ประเดี๋ยวนะโซนจังเศร้าเรื่องมันนี่คนนี้ข้ามปุ๊บตอนได้ตาลาไม่ระวังงามเปรดิบไม่ระวังยิสุคริสต์จังก็ไรอาเมนเดี๋ยวทุกไม่ต้อง service ด่วนไว้แต่ทุลอยเราแท้ปริรัตสุยนะร้าเราใหม่กันนี่นะใจสุยนะใจเราใหม่หนุกไว้ไม่รู้ส่วนเราใหม่ไว้ไหนเราใหม่พวกไว้นะจะจัดตั้งเรื่องนี้ทวนกู้ใหม่ก็ลอยมาตีได้เลยเต้าตัวกันให้ลอยเราเท่ก็ไม่ได้กี่อันนี้อยู่ติงกุมกับทันคนไปตัวกันตะไก่ไม่มักไม่ดักเขากลาสาก็ไม่ตัวก็มาปุงตะซัดมาขายเครนะปุงรุขัดมาขายข่าวตานิ้วรู้ส่วนกริ้วไม่กันไหนนะบัมแท้มีกันให้ล้านปัดไม่ตัวระสวยตานิ้วตรงที่แกนลิลิปุริลาเราปนเน่ก็นั่นนั่นพอไม่สั้นขัดนายมาเลยทวนตรงเซอร์วิสเขาแต่ว่า offering แต่นายจะหมวยปนนี่ไอ้แต่ไม่อวยนะนิ่งเต่าหลบหัวแต่ล้านปันไม่กันให้นี่ตรงที่กันเวลาเราก็แน่ตัวไทยกระบำบาบ่ายทั้งเกสนายไม่ไทยแลนด์สมบูรณ์นุ่งจัดทั้งลูส่วนเรานี่เป็นนนแสนนายให้นนกันกันที่เราไรปนนี่เราตั้งเนี่ยแต่นี่ลูจามส่วนแล้วนะกระริวนะบัมปนนี่ใส่ตัวมีกันไก่ไม่ได้พอมาตั้งกระจัดพงปนบัมปนนี่ไม่ก็เห็นนะสู้หมายเท่ดิแค่สำหรับคนจัดทั้งเลยไทยเราดูนี่มาตะขาดระวังตะสกองสุนัขพงเป็นเราข้อไม่ได้ข้อทุย
pe heleng mai daileng sing mai ngam pariri mering merawong Jehovah nang zan him dai su deu nang rena sai tingkom loi bitong khamleng bitong devotion hegai na nang rena sangjai lo thai ring po nong tong zau jian pan ri mi tong khonggan hegai na la lo kan thai ta wi thu ane tingkom ga than khon na mi tong duan khong roi nang ta thot bilu suan na nang ta bon na ane lu la sa suan na bam nia wa mi tong khonggan nei na khon silawai ani man sai na sume khanglak mai pai na nai bam no wai committee ki nung tong buma khan merina ani ko empower su lawa nang da thon na suan kha lungning sing kore nei la mai pa na thoi ngam khong suan ngam khong pom tan ti lawa man sai na tong emotional sumi tong man sai na tong sok ma kalon me tu thun sa dai po ba ma committee ki ting ka otong nong tong buma than mi tong dui lo te ni ko ti gong lawa nei la mai ti ti pu dek lawa ring pa ka gan sa mi dui mai ani khong ro na khan ma khai kai ma sa nung da thon na bon na suan na bam puni ai la nung goi re sa bon nung goi re khani ba ba mi re lu lat sa suan na bam puni ka goi na nang him kha ani sa suan ngam pum pum tan ti lawa ani re piu thang mai khok thai sim toi thai ra goi na thai ani thung lu bo goi na ni khon goi na na khon se lawa mi to sound system electrical appliance ka goi de mi na khon se lawa re pon nang him khana re sin su lo ko tho tu tholong mi pu ngam pri ri mai njen mai ani puring miragong Jehovah nang zan sana hinai ko te Jesus jan koroi amen Hương cụ thế như tuần đi căn ta này lai thân mới giang gai sẵn để đời mới sừng xí thân mới giang xí sẵn quay tắt cái mày luôn review nó bắt đầu tặng mày Christmas ta cái mày khăn tầm mày giang xí á thầy thưa mày giang gai đã thế tiếng gọi một cái thần sao riu này mày khăn tầm quê nè này lan nè nó trốn truy nèส่วนคนน่ะบำนักคนแต่ทุกยุดเงินจากตั้งลูกส่วนเรานี่ไม่แสงนายนะบางคนแท้ให้นนเตะกระจันกันมาทำปลาปลาไว้ท่ากันนี่กันหมดแล้วลูกนี่ อันนี้ก็ใส่ให้หนูไว้ไม่รู้กระต่ายกิ้งสำหรับคนนี้เรลิมเขาลูกโปริงสุริวกวนไม่เลยกวนงานลูกส่วนเราขังเจ็บหน่อยเถอะ Mọi người ta cả những gì bằng solo niệm lưu dẫn rồi remember saya mà mấy tung tiếng cùng gai na giải lao không ta thun có thể khát đi rồi quảng ta thun biểu rap về tung solo này thế shall be great from glory to glory. You're the one who goes before me through all seasons.
suy na solo me khang ta thun ko the mathang kho unis gon mai kamai re solo pani mi ta loi de kane thai lu ka thak le gon mai kamai ri ni sam da la tu bam khang ta jang ho ye Hello, check. What da gai we zimbang. Sai ai saloni marina. Give thanks to me the saloni the. Sanji, sanji thai khe ke thung ku he to me dong saloni the. long là con ta thun có thế unis ta mà thằng có nhiều kinh sắm lo đó khô được cái thả liền quần mày cái khổ rồi
ai loi lo da kane te thai red show kan yu dum group to rai samda la to bam khang jang ho ye Hello, check. How many times can you hear the same lie before you start to believe? The enemy keeps whispering at me. I swear these days that I'm hearing. I used to know what I was when I look in the mirror, and I'm not too sure. Through this, I am my father's child. I make him proud and I make him mine. I was made in the image of a perfect king. He looks at me and wouldn't change a thing. That through this, I am truly loved by a God who's good when I'm not good enough. But I belong to the world, to you. That's the truth. When I feel there's so much noise living rent-free in my head, heaven find me and still small voice, and it sounds like grace instead. You remind me of who I am when I look in the mirror, and I'm not so sure. The truth is I am my father's child. I make him proud and I make him smile. I was made in the image of a perfect king. He looks at me and wouldn't change a thing. Through this I am truly loved by a God who is good when I'm not good enough. I don't belong to the lies, I belong to you. That's the truth. I know who I am, 'cause I know who you are. And I hold the truth inside of my heart. I know the lies always gonna try to find me, but I've never been so sure. The truth is I am my father's child. I make him proud and I make him smile. I was in the image of a perfect king. He looks at me, wouldn't change a thing. The truth is I am truly loved by a God who's good when I'm not good enough. I don't belong, I belong to you instead. And that's the truth. And that's the truth. Tingkwm. song sei na so long mai khang ka thun ko the sai kan than ka ro tiên na ngoài sang ge thì nem so nào thì nhé ngon sĩ so kwang so lo manga ani me wa na khang song sei na so long ma khang ta thun ko the nang ni na ro ba de ta mi su di tho ma thang kho ani o ritual kan yu tum group khol rai ni lum king sam lo ne ai group king sam lo tang kan ta ritual kan na lu khat king lo da moi ne mi te loi kan ta ani ngai le sam ma son ko ni the
Tingkwm ni nuai gom bujang horana lu khana nyu group solan mai thai kelas sabuan non soan kam ta kum tho soan ngam pala khai ki Tingkwm loi mi thailan ma wai na king sui nang king lo pu tho Tingkwm asing sing ta kan the doi dom kuma mai kin ni doi kan the tu mi lo ta solan mai thai Tingkwm asing sing ta kan the di doang tu mai king mai kin ni doi kan the Gai mai ga gan doi ri kan the mang thom na wang ni mai sung ta luôn nè lên em quang đi thâu Christa cùng quang đi Tingkwm si quang tu na long đi
Ngư khăn khá đẹp vào ta khăn nè. Xuân xuân thôi em gây cái tình cùng với mấy thôi lại nè, ở quầy phun đồ này, xuân là dân hết. I have a dream of what I wanna be. I wanna be free. That's what my heart keeps telling me. Give me a hand. There's people out there. If we help each other, I just know we can succeed. We are one, but we are different. We're from all around the world. We share the same sun, we share the same ocean. We are every boy and girl. Come together and share our dreams to be among the stars. And we know that it's destiny. We are unity. We are unity. I do believe, oh, I believe in destiny. It's up to me to make it into reality. Give me a hand. We'll find a way. There's people out there. Let's feel the same. If we help each other, I just know we can succeed. We are one, but we are different. We're from all around the world. We share the same sun, we share the same ocean. We are every boy and girl. Come together and share our dreams to be among the stars. And we know that it's destiny. We are unity. No matter where you're from or who you are, we can find a common place to be there. We are friends. Hey. We are one, but we are different. We're from all around the world. We share the same sun, we share the same ocean. We are one, but we are different. We're from all around the world. We share the same sun, we share the same ocean. We're every boy and girl. Come together and share our dreams to be among the stars. And we know that it's destiny. We are unity. We are unity. Check. Rachel Canadian Corporation China Solomai Kathanc Kote Khani Rachel Khani Kai Tumpui Tumpunai Ren
ฉันจะอยู่ฉันเล่าไม่เข้าใจส่วนลูส่วนเล่าไม่กระกวยนะเขาระวังเลยเสียมบูใหม่ที่เราไม่ใช่ด้วยท่อลูกกันในกระทุ่มอันนี้ง่ายเลยเซมส่วนเราตั้งกันในไทยนี่โดยสังคมสมัยอันนี้พาสเตอร์ง่ายถึงเจอร์มันกันนี่จะสุยปูกันนี่เปลี่ยนเท่าไรอันนี้ของกระเทียมรัดไอ้รบกวนที่กินสำหรับอันนี้ไม่แต่ไทยไม่ไหวหน้าแต่ทั่วง่ายเลยเซมแต่ส่วนละข้อลูกแปมดิ้งไม่กวยแต่ปะโถก็แล้วนะปาร์ตี้สุดแต่ปาร์ตี้น่ะเก่าแต่กินสิมาให้คอยเบิร์ดกรุ๊ปตัวนี้ใส่เข้าไปแล้วเฮ้ยนะอันนี้คุยปันกัดดุนเดี๋ยวเราคุยจีเราไม่กัดดุนจีฮะไงไทยนี่เนี่ยปันกัดดุนแล้วเขาลูกแปมดิ้งไม่กวยตัวนี้ปะไงโถเขาไม่ดิ้งให้มาจะหลุมมาไม่สิไม่กับกัดดุนไม่นี่ไงมาเฮ้ยปะไงเถอะJim Zap, 111. Say him, he loves to get blood on the wall. One. Kalau waipu, lu jai kan. Không uống gì. Xuôi hiểm thì lâu khởi tí kéo thương là gian sự ít dần cài hầm la la thế. Cô rô sa yon tình con vật thề.
Các con tất cả mình ngồi giống là Mun quang tuổi để cũng mà tuổi thề đi cao mun quang để lao tác mang mày tuổi đất quy nông này là thề ai đi nghe tuổi đất mang quy răng đời
Sắm thầy thầy. So ม่วงแลบรรจงอาบอมเขาซ้ำไทยไทยทิ้งเก่าทุกตายแลมรำเขาซ้ำตั้งนี้ใครล่วงไว้กับแสบตุยรวยนอล่วงเล็กลอกับบังช่วยเขานั่งริงไม่ริ้วรวยการเลยแกนั่นท่านได้ใครไม่เข้าใจไอรินี่ไงติ๊กแสงนำได้ผู้แม่ท่านไม่นั้นความตายกติกคนรวยมุนดุยคุ้มนาริงในดุยใจหลวงมาแม่กติกคนรวยมุนดุยคุ้มนาริงในดุยใจหลวงมาแม่ให้เขาใจป้าไม่นึนกวยรอยให้ไม่กันดีเราดูหนอกันนิ้วระวังรำไงไม่เข้ากันนิ้วมิกตุยไก่ละแค่คนผมมาควรเรางำกูนี่กันดีลื่นผมตะละแค่เล่นร่าไม่แหวกแข่งตะละแค่ที่สู้และบำซ้ำภูเขาไอรินี่ไงทิ้งแสงนำได้ผู้แม่ของท่านไม่นั้นความตายติคนรวยบุญดุยก้มนาริกไปดุยใจหลวงมาแม่
6 Hari Tigundai na Nilaroni. Pulo so la la kanet thai ni tong sumai pastor na chairman kan prai ro khwan ting sam lo ni the Ai rai Ri pin bui tong ma bui ram khao taiให้กันที่เขาเลยทั้งเข้าตั้งงอมาที่รำตั้งคำใดอีกคนงอมาที่นิกจุยจานีไอวงตักมาสา
quân gan chiêu gan mãi mãi khang su đi có bao mình riêng mãi yêu sang này là mình lưu xuân và mi đi mình đi giao ni ai gom tạc con sò Gia long mày gọi vì rắm khâu tay mày gọi nó rồi hay tại nhìn khâu xì sang ông mà ghê ai cái rắm gọi tayจะบอกนั้นสุวรรณมีก็มาเนี่ยนี่ entertainment คันมาแต่คันนักสุจาพ่อนะประเด็นบางมีตรงแท้ก็มาอันนี้ให้ก็บำบัดไปทำอะไรนักวางติ้งทุ่ practice นี่สโลนั่งโอเคผมสนิทใส่ดาวสุวรรณมีก็มาจะดอนจะทำแท้ผมจะน่าควรแต่ปันเพราะมันเรานั่งกระตรงแต่นี่เตะเสือข้อharmonika na sama minta mon jao kho na aneo sam lo na ne tha na tong ni te su da na tong khalai te na pa tho hey no ma cha Lo so ne mi te ke bok te lo kan ko Kawai aniu so ne mi lu hai gagan tat khau niu ni ta re rolling on the wheels of time himdai lo phai sarok vengu na padaiก็มันก็บอกแต่นี่ไม่ก็ไปถ่ายแบบตรงนี้เท่านั้นให้ไว้แต่อาจบอกได้ละแค่ก็มัน number 1เลยคอรัสนะคะก็มาสอนเราข้างแท้ก็การตัดเขานิ้วนี้ตัดเร่ติงไม่ตันไม่กุมตัดเร่ลองมาแล้วลองมาแล้วนี่Now, honey.
ฮ้ยมีสาธุมาเลยไอ้ซีกี้นายแบบนี้หนูจะมาเลยก็มาอ่านแต่รู้ขันมั่วเราดูกันได้ มวนชื่อเนี่ยมวนแล้วมีนนทางตาก็รวยน้ำบอลหิบชื่อนี่เราก็จะขอต้องกูฮับเค้กพวกสมัยนี้ได้ซื้อไว้แต่ทุกรู้แต่ชวนเราของ่ายหน่อยแจ่มมาชวนสดที่ไก่ปงให้แต่ก็มาแหลมเนี่ยแหลมชวนนี่ชวนปงไทยสบนง่ายเลยปนาติงเราหน้าแหลมเราข้างดอนน้องแหลมสโตเราก็ไม่เทียบแต่ใจซีSK ใจซีเลยก็โหตาเรานั้นง่ายหน้าแหลมนี่แท้สกองสมัยรู้ใจแล้วไม่โดนตัวปงติงเราตั้งนานไม่ได้มันชิงบนปุยกันนี่แต่ง่ายนะZimbang longai mezayon kalong ni dan gue kami lu sola wa to. 14 Samzang baru dapat dai. Ore kazen kasai hang tai inza lo. Rindra me roi muang kom na singe. Ata kalau may pubang Khuanmei.
ด้วยไทยไม่เงินนะหมูละแค่แค่ยังมีสิรู้สลับโนเสียลังไม่กวยแต่หมูริโอ
ไว้ผมแม่สมกัยไอเดียนประกวดไว้ผมแม่สมกัยที่ยันมาไว้มุงอมละนานำรำกายแต่ส่วนนี้เท่านี้ก็คนได้ใกล้ไม่ก็ปุ่มหน้าคนกูไปlưu quan cũng là lưu lâu hi Emmanuel đang gieo trên phi lung hồng Rin ra piri taye na mong taro Lan go ngo như rik may nang nghe Giao diện phi lung không hay rin ra piri taye Hey, này la mày lệ su hiam pui ting mê Thang rin mây sang gọi mày khẩn tuộc mò Hey, ta đan tùy gọi mày rin cả muốt nọ Anh ăn răm gọi mày khao cần cả lâu Emmanuel đang gieo trên phi lung hồng Rin ra piri taye na mong taro Ngalan go ngo new ring may nage Nang gieo trên phi lung không phải rin ra piri taye Sam thai na akaw na kung sami thai
Ahu khang wang zi kung zi. Ata zela mi mai mẹ ke he kan di khao. Apura ma arirana. In khoi na man kan sini kerang kai kai tuai ma. Ai rồi long lai dari thai kai mai la tu we. Aku kai khong dai selan nai mai quay dai mo. Rin ra rin riu mai nun khang nghe. Apun sa roi nak da apari na khai di so. Ui su khang rin ra ta tu so. In khoi na man kan sini kerang gai kai tuai ma. Ai rồi long lai dari thai gai mai la ta tu we. He adi gai so ka de khao pam kan khao. Kan di gai mai pulau mai buai. Ai rồi thai thalana apu tanin la the. Long lai na ai wang da di the. In khoi na man kan sini kerang gai kai tuai ma. Ai rồi long lai dari thai gai mi la ta nu we. Ai in khoi mai roi rin ra rin riu na bam the. Akhang bam ti lao dari thai. Ti mun kwang ari da ai ning ta ta the. Kwang pui lao pui gam ni du ye. In khoi na man kan sini kerang gai kai tuai ma. Ai rồi long lai dari thai gai mai la ta tu we. Christian Luther, number 6. Lai rei tikun dai na. Ai rồi thi gon. Ri pi bui to mai bui ram khao dai. Ai kan di khao rei thang khao tang ma. Mi ram tang khang
ผิววันไหวไหมอาคังสุนีประบอกในเสียนไหมพี่แซงในล่าไม่อยู่ส่วนบันนี้ที่นี่คือเจ้านี่ไอ้บุญหลักมักษาเจ้าเราไม่ก่อยพี่ร้องของเอ้ยไม่ก่อยไม่รอยให้แต่ยิ่งทบสีนี่สังฆมาแก้ไอ้กระมไก่ตายไม่ใช่ไปจัดกันตรึงลูกส่วนนี้นี่ไม่ลงเราไม่กลัวเขาเรียนร้อนเรียนร้อนในสุดีกันนี่เลยนี่เป็นลงมาเนี่ยใส่วันสิ่งเลยนี่ 在温馨的靠岸上。包瑞阿康个笑เข้าใจไอ้ควงตั้งไปน้องกิ้วในล่ามีมุนลานีเข้าใจควงตั้งทางอีกคนบะแม่ใช้ความรวยเรียวเล่าไม่ใจย้อนรองเฮ้จะคุยน้องเรย์เขามิโซโอ
ตะบุยนูเรเฮานิซอบ้าไม่รำในใจฉันมาคุยรอที่ไหน ก็มาตาลังบาม ยิ่งสุขไม่กวยด้วยแท้ที่เก่าสแลมรำเขาว่าไม่นั้นกวยปารีแต่งงามกันแท้ให้ไม่ตาปิงลังแท้แค่ในล้านนะบัมกันแท้ ใจ
ไว้ I long my God, if man could เฮ็ดตะบุยน้องเรมานิโซผู้แม่งท่านเป็นน้องแหล่ระของเจ้าเข้าคังควันน้ำมาเยรูซาเล็มสิเกิดระวังเวรรักแข่งเอาแค่ไม้เสียงดินทิ้งรู้ข่าวใจเท่าละนาฟ้าคังหลับแม่ข้างน้ำไม่ไกลไอ้นี่น้ำมาอาตาเสียแล้วไม่แล้วสิวนาแม่แค่แห้งดำได้เข้าป่วยไม่ได้ระวังหน้าได้แย่เยรูซาเล็มสิเกิดระวังเวรรักแค่ไม่ได้เสียงดินที่รู้เข้าใจเท่าละนาฟ้าคังเราแม่เพราะว่าไม่ได้ไอ้นี่งามา Calvary ทองแข็งเราไม่ได้อดีตเรียนรักวันนี้ก็เบ้ามาม่วงริสางามาเยรูซาเล็มสิเกยระวังเวรรักแข่งเราไม่ได้เสียงดิ่งจริงรู้เข้าใจเท่าละนาฟ้าคังเราแท้ไอ้ริมูละแค่ก็บ้าไม้คังเวรรักเราไม่ได้ไอ้เรื่องใครไม่เงินนั่นนิ่งบางนี้กูเล่าไม่กูตาเยรูซาเล็มสิเกิดระวังเวรรักแข่งไม่ได้เสียงดิ่งจริงรู้เข้าใจเท่าละนาฟ้าคังเราแท้ Still is a good year. What is this? What is that? Ram gai ne la leo na ro. Christian Luja, 42. We don't need Palapuda.
คุยนนเนี่ยปฏิงมนุษย์ส่วนไม่ดูหน่อยปฏิงเราไว้เอาคุยนนเนี่ยอะไรเดี๋ยวเราkita dengan ituส่วนหนึ่งนะดึงเอานะส่วนเราต่อ อันดีเขาเลยพังเจ้าละนาไอ้บะมีแย่รำไงเขาตายลงเรียนราตวนภูเขาไอ้บะมีให้รำก้อยเขาเรียนราแม่ผู้มังตะรอบ้าไม่ที่สุดไทยเลยนะทั้งปลาเป็นเรื่องไม่กลัวให้กันที่เขาให้เราดูละนะรำก้อยแต่อินโดนาตะรอบ้าไม่นั้นบังตายรำไงก้าวนาลุส่วนปุยบาทำไทยงมใจนะกูรีบไปทิ้งบ้านเขาทำตั้งนี้รินราแม่ผู้มังตะโรเราไม่ปูบ้าไม่ที่สุดไทยเลยนะความเป็นเรื่องในวัยกันที่เขาให้เราดูละนะนิ่งคุยจริงใจนิ่งเก่าภูเขาอันนี้เรื่องราวไม่รวยกลมเลียวลุงไก่ในกวยไฮมอนของเราไม่นานนนบัมพูนาแฮ่อปูแมงเลสัมตโรรินราไม่อปูมังตะโรก็เล่าไม่ปูบ้าไม่ที่สุดไทยเลยนะน้ำปลาเป็นเรื่องไม่ควรกันดีเขาให้เราดูแล้วนะรำไว้แต่อินโดนาตะโร
116 sana. 16. 16. Ani repeating me. เราไม่ปูปะบ้าไม่ตาเฮาปูนี่เข้าใจอายในย่อมไม่เคยละแค่ก็เลื่อนที่เก่ามุนกบนับหวังปูนี่
Joseph number 23 ai nang kai kong suni Abu men lum khang keo thu dai Ôi chết, rồi luôn thằng lớn cả. Không xin lỗi nào. Dad tadi mai mak ting keo kan di kau dai Ting sen tak mat quy ram gai khao Sen tak mat quy
lu soi me kwan ta tira lo mu dai kun zara lu soi me kwan Christian Bazam Group na surok anniu ring waiting make man pu khao Don Adi
37 kasubeng kabamngay mo. Kalau
ส่วนกันหรือสายคนที่เธอที่น่าเนสกูบ่อยแต่ไรและเรามีเธอมาแล้วเราเธอและสิ่งนี้มันสุดเสียสมรรถ เ
ยำดีแล้วค่ะ สวยงามเต็อีเดนไปคำล้อเราจะแทใจยนติงกอนประเทศ ทวนโอก็เล่าไปคือ
mấy lùng rèn ra mấy cần đi không phải mấy lùng rèn ra cần đi không
one guy. Musan. This is
tin dinh băng lông gậy mày dây on cái đường y phết dinh băng lông gậy mày dây on cái đường
gại mày mày ghê không đủ để gái mày hay cần đi khâu hài không biết sao thấy lâu mày hài bamba mình đến gọi thì nó lâu bộ tố cái điều cùng lục cái này cái trái phân thế cùng lục khát nằm khai cái phân thế nếu trồng gần hay sang mấy đuôi mấy câu gọi hạt
pastor council of one day apa tang bamba mi ko e tene na long lo dang ap to ko e na dong kariu ma na dong lo to ta tong kan hai pastor council of one day tang ma tang mai na za so lo ma san ta za lo lo toเราบำบัดไม่ไหวแต่คริสต์หลังโควิดทนเร็วเราไว้ไม่ไงไม่เราสังกัดไม่ติงคมกระฐาน2026แต่ริกุนนะมาขวัญนะบ้าไม่ให้อันนี้ไม่ไงไม่สวยงามลานี้ไปยังประเทศตัวนี้มาลาเราเทสารมาเข้าแต่ให้อันนี้อะไรอยู่ประเทศก็มาเกี่ยนั้นไม่ไหวทีนี้ง่ายตรงโปรแกรมคอมมิตี้เรื่องนี้สัมดาเรานะบ้าไม่ที่กูเห็นตัวนี้ก็มาทั้งสุนัขก็มาตะไคร้ตรงนี้สุปนิเทบ่มได้นี่แกปนิตัวไว้แต่ลงมาคันนี้สลาวท้ออันนี้ไงในเราละแต่ขวนปนีระเป็นไทยผมจะนำบ่มกันนี่ทำไมกันนี่แกมาบางวันจงเทตัวนี้นี่ไม่ง่ายเป็นไทยก็ไม่แต่มาตะคันนะครับดิ่งพังคัดตลอดคนนี้มันตาคันนักคันนี้ดิ่งเท้าแล้วนะอันนี้หวานนี่ก็มาห้ามเราก็สิเราเตะทำไม่ได้ไงก็มาโน้ตสวยหมดครับเสร็จแล้วก็ดิ่งก็มาทันได้อะไรอยู่ทันได้สละข้อพังก็ดิ่งแค่ดมกันหลงได้ปะท้อดิ่งก็มาทันเขาว่าอันนี้วิจัยเป็นนิทานนะบ้านตรงแท้resolution ละดิ่งล้อไม่ตาก็ขังก็มาละดิ่งหลอกเนี่ยแท้ตอนนี้ก็ไม่ใส่กลม2025เป็นนี้อันนี้สารสตองสนะไบเบิลบอกในตัวติงกลมสนะนี่สลาวแท้ให้น่าดำงาบุมะปฏิเมย์กายคนสุขโคตัวน่ะเนี่ยก็มาตะแกกันแท้ให้เตสารสตองสนะอันนี้สลาวไปตรงแท้ก็มันสักอินดิวิชวลตัวก็มันก็จะกลายคนตรงนี้ก็มาหลอกไอ้หนูไอ้อันนี้ละดิ่งล้อไม่หายก็มาบ่อยๆนั่นนี่ก็สนุกแท้ก็มาไม่ใกล้เป็นสนุกท้อปุ่มง่ายระดีง่ายนะปันตีลงเสียงลงนี่ไม่รอนะกันในแท้ตัวมันยังไงก็มาปุ่มง่ายระดีง่ายนะปันตีลงเสียงลงข้อตัวแต่ตัวไปตรงละดิ่งล้อนี่โซ่ตัวมิตาท้องไม่ทั่วแท้ก็มันจะน่ะบุมะตรงไทยสกิลปังแต่เซฟคอนโทรลไม่รอนะไม่ตาเส้นเรียมใหม่ตัวไม่ตาทกคนทกหางตัวยาวแท้ก็มันยังคนนั้นปุ่มง่ายระดิง่ายนะลงข้อตัวแต่ทอกอันนี้เซฟคอนโทรลให้ส่วนนี้ไปยาวแท้อันนี้รอนะอันนี้ผมตาเรียบถ่ายใหม่ก็มาดักเตอร์ตัวเรียวตัวไม่ตรงแต่เนี่ยตรงมาข้างตัวตัวไม่ตรงปวดแต่ตัวข้างตัวน่ะอันนี้ลงเน่งเขาดึงเรานี่ไม่ยอมแท้อันใส่กุมให้กัลลัมโปร์ทางตะเรมาเลเซียตรงคนหงทางแต่ตั้มไม่กลางควายปรอทนสามเราแต่งไงกันเนี่ยเรื่องนี้สามีเกี่ยวนับให้กติดนะครับเราแล้วนะก็มา vegetable เลยจ้าก็มาบ่ายเป็นตัวนักไก่ทางนั้นก็มาตัวเด่งแท้รำเขาคนนั้นเขาตัวนับเป็นนักไก่ทางแต่ก็มาตัวเด่งแท้ไอ้ก็บ่ไม่ก็ไม่ให้ตัวเป็นก็แต่ขลายนุ่มปนิโซตัวไม่อันนี้อารมณ์เองเขาแต่ก็ขัดนะหนูไอ้ตัวนับหับมาขังตัวนั้นอันนี้ก็รำบ้างต้องสิหับเราปวดดับปวดตัวนี้ตัวเด็ดดักเกไม่รอนะสนะตัวนี้รอดับมาขนาดไม่รอนะสนะทดลองดับมาแค่ก็มากันเนี่ยแต่ที่เล้าไม้ก็มาแต่นับกันไปตัวนั้นที่เล้าไม่แต่ก็มาตัวรับตัวนั้นไว้เลยฮะนับตัวไก่นุ่มแค่ตัวไม่ได้เห็นสิผมจางระนี่ลงในงี้อันนี้ผมก็ให้ข้อตัวแต่โตดิ่งนี้ไปยอดเลยท่าใส่ให้เปรี้ยวมองแตนทางไหนมันใส่ไก่ซีภายในเรสนายนางกระทุ่มให้ตัดเทตัวนั้นเนี่ยตัวกลาดเรนี่รีพอร์ตแต่สลาวแท้
มันใส่ไก่ฮักงานแค่ไงในไก่เลี้ยงของแค่ใส่ก็มาอารัมไม่ให้ก็มาได้เท่าบะเม่บุแม่ปันติเขาให้นายมันเขาได้เท่าบะเม่ตัวมันเลี้ยนไปตรงแค่ตัวนั้นเองก็มาตองซาเซสตัวนี้แซงก็เสียบใส่ก็เสียบงานเราดิ่งแท้ก็มาอารัมไม่สตามนนรวยคันนี้ท้องนอกก่อนมันนนรวยนี้มันใส่ก่อนรูปบูให้เจ็บแล้วนะตลอดไหนตลอดนะเจ็บแล้วนะอันนี้สอสองแล้วนะเรดี้สวรรค์ตรงแท้ตัวก็มันกันนี้น้องง่ายฮักเอาบัมไปจอแท้นั่นเองไงตลอดทางแต่งงานเจ็บเราแท้ตัวก็ไม่ให้ไม่ต้องปันทีข้อมูลดัดสักตะลังใหม่ตรงตอนหนึ่งแค่ก็มางอนะตอนนี้ของงานอย่างไงสายกระโรนัสนี้ตักกันกงฮักไม่ต้องสังเกตอย่างไงติงนี้งอนะตะกเสียแล้วนะงานต่างนั่นนะกระลุมเราไม่ตรงนี้ให้กระเต่ากระนอนนั่งเว้ยนี่สวยงไงนั่นเราเต่าประเทศแต่มันแท้ก็ไม่จางคนนั้นไว้ในไม่ตัวไม่ให้ number one อันนี้ตัวคริสเตียนตรงปันติเขา basic need ก็แก่นารำเอโตตัวไปโซ่ตัวแต่ไว้ในไม่ให้ผมบอกอิสุคริสต์นะสิ่งบททั้งตาลนะไว้ในก็ไม่แต่ก็มานี่ใส่ละขวัญไหนก็มาตาเหลาไปตรงแท้ก็ไม่ต้องสวยตาสวยมึงอารามไม่จาร์สวะแต่เราปนิเทปุ่มตันเราต่อไม่ต้องเทก็มา2026วันบุมาปันทีเขาบูน่ะได้เท่าปนิเทสีไม่แต่ได้งามละนะก็ให้ไม่เปลี่ยนทางตัดปนิเทตัวไม่ลงว่าแท้ก็มานิ้วไม่ใกล้ไม่ให้ปุ่มว่าอะไรก็โอ้ตัวไอ้แต่ต่อself control ตัวบ้าไม่ต่างให้ตัวที่ไทยขายนี้ต้องนำมาแก้ตัวไม่แต่ข้างน้ำข้างต่างกันดีเขาตัดเลี้ยงแบบเลี้ยงไม่ปูทดเท่าซอดแต่ self control สมัยให้ปูไอ้เด็กให้ตัวนั้นสิงามเลี้ยงไปอันนี้บ้าๆแต่ทุกซอยแกนี่เรานะทุกงามมากไม่นอกแต่ทุกสองงามแต่ไม่นอกแต่นี่สองงามไม่ก่อนแต่นี่สองเด็กไม่รอนะทุกงามมากรับตรงนั้นผมเดินนะตาเลี้ยงแบบเลี้ยงไปงามไม่ปูเก็บทุก self control สงามไม่ปูแต่กันดีเขาตาเลี้ยงแบบเลี้ยงไม่ปูเด็ดแท้ตัวก็ไม่จางไรใส่ก็ไม่พอเนี่ย self control ให้นี่สุดๆนั่นสุดเอาละข้อนั่นเองแท้ตัวนี้ไม่ปวดแต่ตัวละข้อตัวล่างไม่ปวดแต่ตัวมากละข้อตัวไม่หายก็มา number one เขาก็มาสาเหล่านี้ไปตรงแท้มีกวยไบเบิลบางวันนี้ไปนักขณะกันแท้มีกระทงpray without ceasing แต่ว่าไม่หาย First Thessalonians chapter 5 ตรง17ก็ตาย pray without ceasing แต่ว่ามันแต่มึงเอาไว้นายโยแต่ว่าไม่ตายอันนี้ born again สุดเทม baptized สุดเทมก้มตังกันเนี่ยแต่โตอันนี้คือแกน่าเลี้ยงไม่โตไว้นายไม่ได้นะบ่อยไม่ได้มากันสิ number one เขาไว้นายครับแต่ในคำไม่ถึงผมสักทั้งแต่ three times ไว้นายนี่แท้นั้นเนี่ยสารส่วนนี้ก็มาสาเรากันแท้ the year of prayer ไว้นายไม่ต้องถึงผมสุขคนตัวนั้นนี่สาเรากันแท้ถ้าผมเป็นทุกส่วนนั้นนี่บางหมายถึงแค่กระตุ้นปันติเขา morning noon แล้วก็นะ evening ก็มา three times Daniel อันนี้ไว้นายเรียนกระทุ่มกันแท้นั่นสามีแต่ก็มาอันนี้ก็มานี่ตอนนึงแค่ก็มา early morning prayer ให้อารามไม่จาร์สไว้อารามไม่รอนะหรอกแค่ก็มันก็แปะทางบ้านไม่นอน neighboring แถวน้องกวยบ้านไม่นอนนี่ก็มาแล้วควันปุ่มให้วางดันเอาไว้นายถวนบางไว้ถึงไงก็มากันเอาไว้นายเราไม่ปังอารามไม่ต้องจาร์สนี่ก่อนนะบ้านไม่ต้องแท้ prayer mountain ทางนี้นี่ไว้นายเรากันแท้อารามไม่จาร์ส member กวยทางนี้ไว้นายเรากันแท้ตาวทางนี้ไว้นายเรากันแท้ก็บอกไว้นายเราไม่ปังครานี่ไว้ง่ายนะบ้านไม่ต้องเทตรงนี่สาเหล่านี้ไม่ต้องเท number one ตัวไปสอบตัวไว้นายไหมเจ็บเท้ารับตัวเขาไว้นายไหมเจ็บไก่ตอนนี้คนนี้ไว้นายไหมให้อันนี้ปุ๋ยปูนนั่นนะเดี๋ยวเราเดี๋ยวนะให้สุบะไม่ต้องไว้นายไม่ต้องเที่ยวแท้ผมจะเรียกอันนี้รอนั่นนี่ก็การไรปลานะ one year ติงคมหลงเขานี้โน่นเด้บูหลงเขานี้โน่นเด้ก็มาก็แต่ติงถ้าผมไม่ได้นะติงไม่คมนี่ไว้ไหนเนี่ยตัวนี้โน่นแต่อันนี้ดิสิสาลาคังอันนี้รอนะงามไม่ลงเขาตาย
ก็มาสุขาเรื่องซ้ำตอน testimony ก็เด็ดนะครับสาลอนเนี่ยนั่งตัวกูมาเกาหลีตัดตัวซ้อนนั่งก็มาสามีกันเขาอินเดียเขาให้มีกระสองให้เหมือนนั่งไงนั่งก็มาจากอินเดียเขาการคันแล้วก็ select ส่วนตัวเขาตะกันใหม่กันแซวตัวใส่ก้มใหญ่ก็ใหม่ตั้งตาตัวก้มเดี๋ยวเจ้าตะกี้ไว้ในไม่บางกระเทศตัวตนสิก็ใหม่นี่บ่อยมีสองมากันนะไอ้ทั่วสวรรค์ไม่ได้ก็มันจะเป็นเราหวังเขาไว้ในหรอกแต่นะอัตราselect สลาวตรงแท้ไอ้ทั่วสวรรค์ยังไม่ได้นะคุณสันก็ใหม่ให้เปรียบมองแต่ทางนี้ก็มากระลุมตะบันตัวงานแม่ขาดตัวแต่อันนี้สนิททอยเหมือนกันนะกระปุยกระปูสมานสนิทก็มันน่ะอุจจาระที่ใครนี่เปรียบมองแต่ทางไหนก็มาทิ้งไม่ปมนี่ตาเราถึงไงก็หมายต้องก็มาบีพีเลยนอนน้อยไม่ก็ไม่แล้วก็นะสุขเลยนอนน้อยไม่ต้องเปรียบมองแต่งานแต่ต้องปูตัวบ้านมันสนิทง่ายแบบนี้แท้ตรงนั้นนี่เรานำหนาแท้ลำโตอันนี้ตัดไม่ตัวไม่ใช่ทุกเรียงมา number one แท้ตัวเร่งสร้างนี่มันนอนนี่ตานี่ไม่จอดแท้งามไม่แต่ตัวนี้เปรียบมองแต่ทางนี้งานอะไรเอาไว้แต่ตัวขาง่ายผมแค่แต่นั้นเองใส่ล้วนในวันได้งานนายกับขวานผู้นายแต่ละน่ะตัดวันนี้นะคุณสารงานตักไม่กลัวทุกเรื่องแบบในรอได้แท้ก่อนได้ก็แค่มาตั้งงามมาแค่ปนเนี่ยไม่ลงไงนะทราบไว้นะเราของเราเนี่ยก็สั่งว่าไม่ที่เราปนนี้ได้ผมว่าสักการไม่ที่เราปนนี้ได้นะทราบเรากันแน่ก็มันนะวันสุวรรณดอนอันนี้กูนี่ไอ้กูตั้งงามบางอย่างนะอันนี้บัสเตอร์โดนี่กูตั้งงามบางไม่หน่อยตั้งค่อยตัดตั้งรับตัวไม่ก็เตะก็มันก็ไม่หันกันแต่กันเนี่ยนะก็มาหน่วยตัวรำดูกายหลวงคอยตาลนาก็มาก็พายเราหน้าตาไม่ใส่มาหนังกอรีครับไอ้เด็กเสียบในแท้ที่เกี่ยรำดูกายหลวงไม่เจอร์แมนไว้นกมาตัวก็มาเจอร์แมนนี่ก็ลอยได้บางของแท้ก็มากันอยู่เรื่องนู้เราไอ้เท่าโตเราของเรื่องนั้นนี่นู้เราตัวไอ้เท่าโตก็แสงลอยวันนี้จะเราไอ้แต่วันได้นั้นมีตันระบำเป็นแท้ก็มาไว้ในไม่บำส่วนนี้สุรโคตัวนั้นเองแท้ก็นั่นทวนน้องให้เราของเราหนูเหล่าให้ตาวันได้นั้นอันนี้ปังเขาวันน่ะกระเจ้ามั่งไม่นายนะคริสต์มาสตาก็มาเนียวยาเขาทุกวันนั้นนี่แท้นะก็มาสาบัมแท้ก็มาโปรแกรมคอมมิตี้แต่หนูไอ้แต่โตไอ้ทั้งแต่สเปเชียลซีดเหล่าขังตัวนั้นนี่เป็นพร้อมนี่สลาวกันแน่ก็มากันเนี่ยทุกเขาไว้ดงงามมาแค่ทางนี้ดงงามมาแค่กลำทุกไม้รันไม่เท่กันเนี่ยงามมาขนาดห่วงหิวไม้รอบไม่เตงงามาตัวก็ไม่ได้นักไทยทั้งแต่ดงกันนี่แท้แต่มันกันเนี่ยรีควายสลายนะใส่ทันเด็กก็มาบ่อยๆไม่สนุกนะเนี่ยไม่ก่อยดันไม่นอนนี่อันนี้ปังของคนนี้นะบ่แม่ก็มันก็ไทยทั้งแต่ special seat ให้volunteer นอนรอยโปรแกรมคอมมิตี้รอยเสียงร้อยถ้าทอนทวดให้ก็รีเขาสนิทพงว่างแล้วนะบำปนิเทอันนี้แหลมนี่วันนั้นจะเอาปนิเทบารอจังเขาตัวกุมสายมาเนี่ยนี่สุดๆอย่างสลาวก็ให้แต่ตัวอย่างเราจดไว้วันสุวรรณได้ใครแต่นี่งามได้มาขั้นสิอะไรนี่สินี่แหละงามมาแค่ไว้ในนี่สินี่ไว้ในดังงามมาแค่อันนี้ปั๊มมันนั่งไว้แต่คนนี้ตัดดังงามนี่ต้องแท้คอยคนนักข่าวบำปนิเทก็มาเท่ากับเท่าแรงเขาเกียนตามมังปั๊มมันนี่ไหนทรีทเมนต์แต่ปั๊มมันนี่ไหนแท้อันนี้ตรงปันตีให้ช่องงามมาถึงไงก็มาก็รีอุบิเหตุปันนี้มีขั้นนั้นสนิทถอยมาถึงไงเราของเราหน้าเขานี่เรียนเราหน้าใส่ก็มานี่2025กว่าไทยนุ่มในตรงไหนไงก็มันสติกีเราของเราหน้าก็ถอยมังปั๊บตรงเสียนี่ปันตีก็ตรงนี้สิตัวมันเส้นเราไว้หน้าเขานี่ให้ก็มามีให้ก็ดัดได้ไม่ตรงไหนไงนั่งไทยปนี้ตรงไหนข้าสนิทถอยสารนี่ต้องไหมก็มาไทยเราตรงไหนก็รีอุบิเหตุสมัยให้อุบิเหตุสมัยนี้ตรงไหนก็ข้านั้นสนิทถอยเหมือนกันนะsecond ละเดี๋ยวนะมินิทละนี่เราว่าข้างขันปนังมาคนเราก็มาไทยเราคนนี้ตรงไหนก็ยังร้านนี้ตรงปันตีให้ไปนะคะก็มันก็ไม่ใช่ so precious ตัวบ้าไม่ตาก็มันให้กงหักไม่ตรงไหนนะก็ไม่กันว่านี่ตัวกูมาลงนี่โซ่ตัวไม่แท้เท่าไม่เท่ามา
number one ทุกภายในมันแท้นี้ number one อันนี้ครั้งนี้แท้อันนี้ต่อนอนนั้นอันนี้เจียนไม่กาคนไม่ไหวรบเรียงไหวข้างภายในไม่ต้องไม่ท้องไม่แท้กันในไม่เข้าตัวไปโซ่ตัวแต่ Bible reading ให้Psalm number อาคาตวงกันในกระทุ่มขตาแล้วพวกกลอนนี้จิงบังนี้ตัวนักกุมสายนะสามหิมิปูเดบิตระนะก็หมายถึงกลอนนี้บาเบิลไทยปอเดจิงบังนี้ปอเดตัวนักกุม day and night ตัวนะก็ไม่แต่ตัวอันนี้วันนี้บาเบิลไทยปอเล็กอันบางนี้แท้ตัวนี้บาเบิลเขาตัวสอบแท้ก็ไม่ยังอันนี้ spiritual ตัวปันตีดอยเท่าเขาตัวแท้ number one ไว้ไหนไม่ number two Bible reading ให้ได้สิaku mampu mak penting mak tu kami Bible Paul na katuang panti datai si meton makang ko mai man sai te na spiritual tu mai bot ni ma khoi Bible la piu me te ra te Bible la so me te thu thoi dau ma ge ni tu ojo no ngoi ni den choi na de lau de the kom sar ge thok liang mai da liang ma jo piu me te na so me thu me ngai so ngam ma ron na the kom sar ki piu me te te Bible ให้เลี้ยงไม่พ่ายเลี้ยงไม่เท่าเท่าโซ่ตัวแต่ปิ้วไม่เต็มนะ Bible ลาแต่ปิ้วไม่เต็มไทยไว้นายไม่อันนี้ Bible บอกไม่ให้กันนายให้กันเจ้าอันนี้แต่ตัวอันนี้ลงไงดังหางคาสนิมแบบแค่อันนี้หนอตนั้นตอนนี้ลงไงดังแบบแค่กันเดียวอเมริกาตะบังวันเดียวเดลีตะบังวันเดียว any place ตะบังวันเดียวเท่าอันนี้แดงเขาบอกไม่สองเราของนั่นนำมากวาดเรากันในที่นั่นสิก็มารามันตัวซุ่งนับปามนี่แท้ลงไงด้านหนุ่มแค่ไปปุ่นนั้นไว้นี่ก็มา number one two แต่ให้เตะแท้ prayer แล้วก็นะ Bible reading เจ้าอาคัดนั่นหน่อย number one number three ตาตัวไปโซ่ตัวแท้วันไหนแท้ปุ่มตันข้างวันไหนแท้ Bible ปอเราแท้ก็มาข้ามเรียงไปเขาตัวไปโซ่ตัวแต่บุมาขวามใหม่บุมาขวามใหม่แท้อันนี้คริสเตียนตัวเท่าอันนี้ born again สุกันใหม่บัพไตสุกันไม่เด็ดเท่าแต่ไปตอนนี้โซ่ตัวแต่บุมาขั้นนั้นสินี้ความขันสิให้ยังคนเก่า2026ตัวบุมาขั้นนั้นสินี้ความงามขันนี่หอยไหนนี่แท้ก็มาปุ่มตาลองนี่แท้ก้มปลูกเขามีตัวติงกลมของนี้มีตัวติงกลมให้ช่วยยังไปตรงเต็งกลมสุปนิเทนางเรียนในคณะสนิ experience บางใหม่ว่าเลี้ยงไม่ตรงปันตีแต่เราเต่าปนิเทในรอนะบำรับปนิเทก็มีจางคนมีตรงขนายกระทุ่มไปนี่จุลโคตุมแต่พาสเตอร์นะกระติวเหล่านี้ไปตรงแท้คนมองข้ามเลี้ยงเขาสาวเหล่านี้ไม่ทุกจะไปเจ้าตัวแท้นี่เรื่อง New Year ตัวนั้นสมัยกันนี่บางวันนะเขาเด็ดแท้คริสต์มาสตัวอันนี้คริสเตียนไม่หลังนะครับแท้ผมสังเกต New Year ตัวไม่ทุกคริสเตียนไม่นี่คริสเตียนไม่รับมั่งไม่นี่กันนี่บางวันนะเขาว่า New Year ให้ observe สุดตัว Happy New Year ตัวนี้สิในลาวไม่ติงกลมกับทันตัว New Year ตัวไม่ทุกกับติงกลมกับทันตัวไม่ส่งไม่กันนี่ติงกลมกับฐานเขาวันนี้ไม่มันใส่แต่ท่อตะกลมไอ้นนท์นะวันนี้โซ่ตัวแต่ท่อมันใส่กับฐานวัดไอ้ตัวติงกลมกับฐานเขาลงด้านนี้ไม่นนท์ท่อกับฐานไม่ตรงปันตีเขาวันนี้ตัว New Creation จะให้second Corinthians chapter 5 ตรง17ตาคริสต์เขาบอกไม่แต่ตัวดำท่านแบบไม่ได้แท้ตัวมีอันนี้อันงาเขาบำตรงไงมันใส่เดียก็หมายยิสุคริสต์ตลอดเราวันนี้แต่ตัวอันนี้เรื่องซ้ำเราบ้างมันสนิก็หมายให้ยิสุคริสต์ตัวลงในก็ไม่แต่พงเราเต็มท้องเสียนไม่ได้ประเดี๋ยวกันสิทันไม่ได้ประเดี๋ยวกันนี่ก็ตัวปันติก็ตามแล้วก็นะไม่รอสังวานไม่ได้ประเดี๋ยวสูงจะไม่ได้ประเดี๋ยวตัวนี้ผมเดินนะมันใส่เรื่องนะไทยสัตว์จะมันไม่กระตัดดันไหมเกี่ยวโทอันนี้คริสเตียนเป็นนนไทยอันนี้ตรงใส่เรียงไว้นี่ก็ทัดงามปรีตรงนี้แท้มันใส่เรื่องสามัญสนิบุมันทันไม่ตรงกับเขาก็ลงเองเขาแต่ตีเองต่อเราเต็มต่ออันนี้เรื่องมันใส่เด็ดที่กลอยงามไม่ตรงหรอกแก
ก็มันจะเก็บบุมาทันเมตรอยที่กลอยแล้วเราตรงนี้นะให้ทุกกตัดตอนนี้ตรงนี้สิพาสเตอร์ส่งสติกับหมายก่อนนะก็ลงในนินทันเทกลาสอนนินทันเทก็ตอนก็รวยนินทันเทอันนี้พาสเตอร์ดิเกนนส่งสติก่อนตรงนี้ born again ส่งไปต่อดำทันดำไปตรงนี้แต่ต่อเพราะมันแต่ตัวติ้งก้มกับทันเข้าคนนี้ไม่ท่องกระทันไม่มันใส่เลยนะโคตรคำขนาดใส่อันนี้ตรงปันตีก็กวยกากเราเนี่ยแท้แต่สอดมันไม่กันเขาว่าเร็วปนี้ท่านนะอันนี้ตรงปันตีกากเราเข้าตรงนี้สเราเนี่ยตรงแท้นั่งก็ริงสร้างปนี้ได้ตัวนะอันนี้ได้นั่งนี้ได้ก็มันเองได้ก็มันจะได้กี่นี่สองงานมันก็นำมันใส่ปันตีตรงนี้เท่าก็ไม่จ้างคนนะกระทันไม่ตรงติงกลมเขาต้องอันนี้ปันตีท่านเขาลงไปนอนแล้วนะคนนะลงนี่แท้ก็มันก็จะต้อง2025 ก็ลงบ้านไม่ตรงลงกหักแต่นักข่าวก็มั่มเนี่ยที่สิงอนะแต่ได้ปะผ่านมาก็แต่ต้องกระปุยกระปูเลยนะในรอมากันนะเราบอกนี่ในรอต้องให้นางตาสาวเรานะตาสาวเรานางกลายสั้นมาก็แต่ต้องเราบอกเลยนะในรอแต่นี่ต้องท่านนะกลายนี่เนี่ยแท้เราบอกเลยนะ transform ที่สุดเราเป็นแท้เนี่ยต่างที่กลายเราเราเป็นต้องแท้ renew ที่สุดเราเป็นแท้ที่กระทันเราได้ปนิเทเมียเนี่ยเรานักกระทันงามไม่ต้องมันก็เราของเลยนะนั่งแต่ยาที่กระทันเราปนิเทสายาก็ไม่ยังร้านเนี่ยต้องปันทีกากเราขังสำดอนแล้วก็เราจังไงไม่ติงคมกระทันก็ว่าเนี่ยไม่ใกล้ไม่ในเรานะแกมร้อยขังสอข้อตัวแม่ก็มาสาเรานี้ไม่ต้องแท้มาBible คนนี้สอนเราแท้มีกระโดRomans chapter 12 verse 2เขาตายก็ทันนี่นะเด็ดไว้เนาะอันนี้ว่า transform ส่วนนี้เด็ดตัวนะเขาให้เราต้องสิอันนี้ใจนี่อันนี้ตรงที่เรียกว่าก็ลอยนี่แท้ตัวนั่งเนี่ยมีบานตรงเทียบลอยใจเรียวติกี้นั่งเนี่ยลงนิ่งก็ทันเขาก็ลอยปันน่ะนั่งเนี่ยปันตีลงที่กลายโยก้มปูเขาตะบุยเตเราหวังรวยนิ่งไม่โซ่ตัวใหม่ทูตะบุยเตก้อยใหม่คันนี้ก็ใหม่รวยก็แหวใหม่คันนี้ทุยไม่โซ่ตัวใหม่นั่งนิ้วถ่ายแบบนี้ก็ลอยไปมันก็จะถ่ายมาก่อนเราหวังรวยนิ่งใหม่ทุยไม่ก้อยเลี้ยงไม่ปั้นตีตายนั่งถ่ายไม่ต้องมันก็ลอยไปมันก็ตายรีนิวสมันก็จะต้องtransform สมองก็จะต้องนี่ถ่ายงามนี่ต้องแม่เราของเรานะส่วนไม่คันนี้ก็ให้เลี้ยงไม่ต้องปันตีแต่หลงงามนี่ต้องแม่ก็มันจางคนนะRomans chapter 12ตรง verse 2เขาสลาวไม่ก็มาอันนี้ว่าติงไม่ให้กลอยของแท้ใส่ต้องติงไม่ให้กลอยแล้วนั้นทวดปะปนิแท้ทวดอันนี้กลอยแล้วกันนี่เดสิกระดอกนี่กลอยแล้วกันปนิเดนางกลอยมันสินี่ก็ไม่ปุ่มไม่นี่ก็ร้อยปนิเทก็การนี่ก็ร้อยปนิเทก็ร้อยงามกันนี่เท่านั้นก็ไม่แซงพระนาใส่ให้เราหวังนะอันแต่ให้ transform สลาวตัวนี้นี่ตรงรัสวยเขาแต่นี่ก็มันสองข้ออันนี้เรางามไม่ตรงนั้นเราหวังนะนางตาแต่ให้ที่นักก็ร้อยเราปนิเทนางนิ่งบ้าไม่แต่ระมังไม่บ้านไม่ก้อยรันไม่แต่นางก็ขาดปนิเทก็มาใส่กลุ่มท่อวันนั้นแต่เอาไว้อันนี้ดิสิจะเรากันนะ2026เราต้องเน่าก็ทันเน่าพังนี้ไม่ครั้งนี้ที่เราปนิเทก่อนพังนี้ไม่ครั้งนี้ที่เราปนิเทเซอร์วิสก่อนเนี่ยพังนี้ไม่ครั้งนี้ที่เราปนิเทลงกายสิ่งเขียวนี้ไม่ครั้งนี้ที่เราปนิเทกาลีก็ทันเรานี่นะบ้าไม่คำแต่นี้ที่เราปนิเทก็มาอันนี้เป็นก้าวหามาแต่นี้ก็มองไปไหนไม่น่าเราไปได้กำไรเลยนะที่เราคนนี้แต่สตูเดนนั้นไว้ให้คลาสนั่งตวง2025ตวงคลาสก็แต่ตัวบัมด้านนี้มากันนะคลาสก็ทันแควนี่ริกวนนะมาจนนะบัมเทปาสนี่สุดเทเขาเตะวัวดักขังสัมดานนะบัมตรงเทนสิคำเทนนะอันนี้ไม่ได้ไม่ให้ก็ทันก็เลี้ยงไม่แต่เราเต่าขัง2026เราต้องใบลัดนะไม่2025เขาตรงลงแต่ละมึงอ่ะ2026เราต้องใบลัดนะไม่ตรงปันติเขาลงขังให้ก็มันสูงเงินแท้ก็มันนะ
อันนี้ดิสิซาลอนี่เมียก้อยไม่เบียดแทงแต่ก็มาเราละข้อตัวนั้นเองแค่ก็มา negative ตรงลำแต่อ้อยไกน่ะสลักแค่ก็มาก้อยไม่เบียดแทงแต่อันนี้ไอ้ก็มาละเรใครปอรันน่ะปอเจ้านี่แท้ตัวไม่หายก็มันก็ขันเจ้าตัว24 hours ตัวแบบไม่หายซิปไก่นี่คนนี้เราก็ขันเราต้องซิปเท้าแล้วคนนี้ก็ขันเราก็มากระแปงตั้งปนี้ก็ขันนั่งตวงลงในแต่ฟรีสุดมาแค่สินี่สตูดี้เขาแต่นั่งตวงปรอแต่รันสวยแต่ต้องสายสตูเดนนนคารามบ้าเมตาสวยมันสักเซสสุปนิเทศตัวนั้นเองแท้อันนี้ปัสตาร์ขาสนาอารามสารสรณะIAS officer ขานะทุปามิเตลานี่ขัดบารมีกันนายก็ทำก็มึงก็อินปะกันเนี่ย IAS officer ขานี่ตาร์เกตสมัยกันเขา UPSC exam ท็อปเหมือนกันบ่อยไม่บ่อยต้องลายบ่ไงกันนี่ตรงนี้แท้อันนี้ไทยคนวันใหม่ไม่งั้นก็ไม่ว่างกันนี่สิแก้วเลี้ยงไม่ตรงแต่อันนี้มีตาร์เกตสมัยก็ไม่แต่ทุกนอไม่บ่อยแต่ต้องนั่งขังเนี่ยท่านนี่พังอันนี้ตรงนี้แท้compulsory ดิแท้ผมสักกี่แก้วเลี้ยงไม่ก็แต่นานตาร์เกตสมัยนอเลี้ยงไม่ก็แต่ต้องพังเต่าเนี่ยตรงนั้นผมย่างคนนั้นใส่ท่ออันนี้ภายในมีการพูดได้แก้วเลี้ยงไม่ท่าเขาควายเลี้ยงไม่ต้องท่าเขาลงข้างเกี่ยวสุรข้อออกมา2025ตรงแต่ตัวเจ้าฮันเราแต่ตัวนั่งเรียนใต้ซอกเรากันไม่ได้เจ้าฮันเราแต่ตัวโน่นเน็ตเรากันไม่ได้นี่เจ้าฮันเราแต่นั่นนี่แกงมาขนาดสิไอ้เด็กตะหนอไม่ได้แท้ก้อยมั่งไม่ได้แท้ไอ้ตัวใครเรียกก้อยแต่ท่อกันใกล้เราเล่นแท้ใส่ท่อหูเบียดทั้งแต่ก้อยร้านนี้ปันตีเขาลงทางแต่ก็มาสุรข้อก็ไม่แต่ตัวต่างไว้สอนมั่งไม่ต่างเขาก็มาเรดี้นี่สลบท่อเขาไว้กราบเราปล่อยแต่อันนี้ไม่ใกล้แบบนี้เข้าปั๊มไม่แต่จะเอาสับแล้วก็สักว่าเฮามั่งแบบนี้หน่อยปองแค่คุ้มสนิทไม่ใกล้อันนั้นสมัยแต่ตัวไปซ่อกันเนี่ยก้าวสมัยแต่นี่สปอนนั้นเลยท่าเด็กล่ะ10 9 8 7 6 5 4 3 2 1ก็แล้วแต่ก็มาติงกงกับฐานตา Happy New Year ก็มาแก้วรับมันได้ก็มันนี่เราไม่ติงกงกับท่านตอนนี้แก้วรับน้องแท้ให้ต้องการแต่เต่าวงประเทศมีต้องแต่แก้วเรากันนี้ไทย Happy New Year แต่แก้วเรากันนี้ไทยอันนี้ไม่กันไม่ก็มาติงกงตั้งเท่ตัวมันไม่รู้ตาเรียนไม่ควายนั่งไว้ในสัมดาละปอให้ตรงรู้แต่ส่วนอะไรแทนได้รอไม่ได้ในประเดี๋ยวนี้แท้ก็มาอันนี้ไม่ใกล้ไปท่าเต็งแล้วนะส่วนประเดี๋ยวแท้ก็ตั้งกันนี้แท้คลมประเดี๋ยวแท้อันนี้ติงก็มาทันอะไรไม่ต้องสนาฮาเลลูยาแต่ในแก้วประเดี๋ยวแท้ก็มาสั่นมันไม่ตัดเขาวงประเดี๋ยวแท้มีหายก็มามีครั้งแต่นี้เรดี้สุดแล้วก็ไปไหนนี่ไม่ลำแต่ทุกไอสาลกันแท้เปรียร์แท้แล้วก็นะ Bible reading แท้ก็มาหนักแต่ไปบุญแมงขังสนิทพร้อมล้ำขังนิ่งติ้งเลี้ยงไม่ทดถอดซอตัวแต่บุญแมงขอไม่แต่เด็ดแท้ตัวกันนี่เขานิ่งติ้งเลี้ยงไม่ได้ก็มันไปสร้างคราเนี่ยก็งั้นไม่มันใส่สุขังตาอันนี้ภายในเป็นแท้มาแต่ทุกการต่างคนนะไม่ต้องแท้ก็มาอารามไม่ต้องสารใส่ไปนะคะใส่กลุ่มนี้หอนี่ได้เลี้ยงไหมสิมันใส่ในไก่เลี้ยงใส่นิ้วยังขวัญนี่มันใส่ไก่เลี้ยงสิก็หูหนุ่งแต่ก้าวอะไรก็ท้อนิ้วมันใส่กระติดนั่นดิฮะงอนดูเอาซุยเอาให้ขวัญนี่แต่เส้นมารำในรอนิ้วนี่ในรอบางวันต้องให้กินใส่โทมันใส่พายวงละนาพนายพัดทบในวงละนางขวัญนะป้าไม่ให้เส้นไม่ตรงทุดิ่งแท้ก็ไม่อันนี้นี่คัดสนิดหนึ่งตลอดว่ามาแกอันนี้ตัวน้องก่อนนั้นให้รากอนนี่แท้เนี่ยสองไม่กันแต่นั่นนะกาเลี้ยงไม่กันแต่รากอนนี่แท้เนี่ยสุวรรณตรงแท้กันดาวนั่นน่ะอมูแล้วนะนั่นนี่รากอนนู้นแค่นั้นก็สอบไม่กันแท้อันนี้ของกันก็จะต้องตะกันนะก็สังเกตแต่เอาโทไม่กันแบบโตที่มีโตง่ายหาดึงแค่รากอนกูดักคันนี้อันนี้ของไงก็มากระดาษซ้อมไม่รอดได้อันนี้ของกันแต่ทุกคนเป็นตรงนี้แม่ถึงแค่ก็ไม่ใช่นะวันดาวนั่นด้วยนะโหนะถ่ายไปยังไรรากอนนุ่มโอเคนะก็สานแบบไม่กันแต่แท้
มาไปนะครับในร้อยท้องกูให้เราหวังแต่ท้องกูรำนี่นะ2026พังกันแต่ได้รอนะแก้วรำนี่นี่แท้แก้วรันนะแก้วนี่แท้2000กุมตาตะจวงมันนนรัศดร์มันนนคริสเตียนเมดมันนนท่อ2000เขาเร่งต่อเท่ดูนะแก้วน่ะในรอนะจักจางบอลนะก็รีเขาอุบิเหตุสุดท้ายก็เนี่ยสิก็มา2000กุมแต่ลงเต้าไอ้ตลอยตาปันตีลอยกันเนี่ยแท้เร่งนี่สร้างนี่มาแค่ตัวนะติงกมสวยบูบุนะเมตตาก็มาไทยกันกันตรงนั้นนะอันนี้ดิมาโปเขาว่าไม่กัน2000มาไทยกันตรงนี้อันนี้ทุกคนเหมือนแต่สนุกแค่ทำไมสารนี้ตรงแท้ก็ไม่แต่เท่าขวางขาดก็ตระคาวดาวน์สุกัดเนี่ยได้ให้แต่ก็มาเนี่ยไม่ง่ายไหมกระโดดปับหลังนี่ตาปับปนเนี่ยได้ให้แต่เนี่ยขวานบ้านไม่ตรงแท้แต่ตัวนิวเยียร์แต่เนี่ยขวานบ้านไม่ตรงแท้ไม่ตรงกันแต่ปับปนเนี่ยแท้ไม่ง่ายไม่เอาตังค์งั้นมาแค่กี่ก็มาไม่ง่ายไม่เที่ยวลอยๆแบบนี้เราไม่ใช่ติงคมกับทันเร็วใหม่กลมใหม่ตานวันแต่ก็มันนานมันแท้ไม่ค่อยปัดปนแท้ตัวปาเรตโตขัดแท้ปัสตาเบตแทนวันนี้ the year of the นี้แก้วพลอกปนแท้เข้านี้ปัดปนแท้ก็เรากันได้ไทย2026สุดท้ายเนี่ยไม่ง่ายไหมสารสตองแท้ไหนแต่กิบสุขันแท้ว่านั้นแต่นี้เดินเรือเราปวดท้อให้ทุกราคาเป็นหนักนะเด้อบุมสิบุมนี่บุมรำมันนี่ทุกท่านนะคะอันนี้ก็เนี่ยสปุกระทานนี่มันจะดีแท้ไอ้2026แต่อะไรไม่ต้องแค่ตัวในรอไม่ต้องนี่มันก็เนี่ยเรื่องสุปเนี่ย Happy New Year ตลอดกันเนี่ยแต่กันเดียวเลยนะให้สุปเนี่ยแท้มอยเซนิลันนี่ทำแค่บมนี่มานี่เนี่ยทำแค่ก็ไม่สังเกตจะจ้ามันละข้อไอ้สาวคนแท้มาตาคันนักกันนี่แท้ไม่ก็ไอ้แก้วไม่จะต้องแก้วร้านเราเด้อให้10 9 8ตัวบ้านไม่ตาเฮาไม่กว่าแก้วร้านมาแต่เฮามั่งมันนั่นนี่ลอยๆไม่ก็ไปแก้วสอนนี่กันนี่กระบำก่อยนะเขาสวรรค์ไม่เทียนเลยตั้งนานเนี่ยนี้ก็มันสุดแล้วเขาแต่ต้องปะบำเทให้กันนี่ก็ก่อยนะตัวกาวดาวสมัยตอนนี้แท้สแกนรูเขาตระหนักวันทุกปลานาเนี่ยสั่งสามแล้วเขาNew Year countdown แต่นก็ตระก้าวทำนี่ทันได้ไม่ได้มาอันนี้มีการเป็นติ้งเท้าขอ praise the Lord แต่แก้วเราขอ hallelujah praise the Lord ด้วยท่านนี่นะ hallelujah แต่แก้วเราปะต้องบ้านในกระทั่งเราคนนี้แก้วร้านมาแก้วเราขอ praise the Lord hallelujah praise the Lord hallelujah praise the Lord hallelujah ทั้งประเทศก็ไม่ได้รู้แต่จะกัดเท้าคุณจ่ายเราปะต้องไม่ง่ายไหมติงคนก็ทำรู้แต่ก็มาสอนเราข้อสอนรันมาเนี่ยสอนเราข้อ
Pasal biar tahan rana
ติงกรมกับทันสุดท้ายนี่ไม่จวงลำแต่แก้วพวกเราปล่อยใจไม่ได้ไปบ้านเหี่ยวเราบอกท้อ2026 the year of witnessing Christ ไม่ได้พิซาลำเด็ดไม่ติงกรมสุปนิเทศจะต้องแท้ไม่ได้ไม่ตรงกันเราได้ปวดท้อก็ไม่ได้เนี่ยไม่ได้ไม่ควรขันลักษณะเราหวังแต่ทุนกูนักกลมข้อกำไมแก้วมันนี่กลมข้ออันนี้ตรงส่วนนี้ด้วยแต่นี่คนเพศสันสนะไม่ได้เป็นคนขันลักษณะภายในเขาเลยมันเสียเปรียบท่านคำสลบนั่นแท้กลมข้อฮาเลลูยา เทดับไประวัง2025เจ็ดตุกรรมไทยดาวทู2026อันนี้ข้างหน้าเรติเราเทระวังนั่นแต่ได้นะทั้งหมดในหินได้สุดนะท่าน2025เอาได้ Emmanuel Baptist Church ตัว members ก็เห็นนะนั่งหูเขานิ่งล้านหรือไม่ซาลาหรือไม่ตันมาหรือไม่อาจุกเวทเท่านาเรนกวาเราปทอคอมมิสอริกีอันนี้ตัดติกทันเราดันะ transform ที่สุดเราดันะ2026เขาต้องการตัวนั้นอะไรไม่ต้องติงคมก็ไม่ตั้มไม่ครำไม่นิ่งไม่มาสนไม่กระวายแต่ก็ให้นักวนตั้งอำนาจสวยมเราปทอสวยไม่ต้องติงคมที่สุดเราปทอใส่กลมให้ The year of witnessing Christคริสต์ลำเด่นไปติงกลมนั่งเรียนปุ่มตามที่เราปฐมปุ่มแม่คัดไว้เสียนี่นี่ความงามขังไม่นานไม่เราหวังนั่งลากับทายไม่ก็มาไม่นั่นเขาเราหวังนั่งลาเด่นปังงามไม่นั่นนั่งเรียนข้าเราปฐมอันนี้ปเป้าปีเตอร์จอห์นเจมส์กันเนี่ยเขาวันรุ่นนักกันในเขานั่งเรียนนันซ้ำเรากันไม่ได้ก็มานังนิ้วปุ่มแม่ท่านไม่ละเต้าปุ่มไม่กางเขานังนิ้วเขาใกล้เราปุ่มไม่กางเขานังนิ้วปุ่มตาละเต้าปุ่มนี้เท่ก็มานังนิ้วกันนี่บางกะกวยนะเขาอะตรงสกีสุปุ่มนี้เท่ตรงนั้นสามไม่ได้อิมมานูเอลบัพติสต์นั่งขังสกีเบลนาทีงามไม่นอนเสียยิสุคริสต์ลำเขาเบลนาท้องนอกกันเนี่ยเด่นปังงามเด็กเขาปุ่มตันที่เราปฐมปุ่มแม่คัดนั่นสินความงามเขานั่งเรนาปุ่มตันที่เราปฐมตรงนั้นเนี่ยสุนคัดลงคณะสินคณะตรงเทไอ้นารามึงก็ไม่เรากระรำไม่วงตังเดียวข้าง
mà dân ở ngoài này nó mới được hoàn toàn nếu không và cái nói mới quay nào rồi nào ngoài này mới quay tại đào lò một điều không ngoài này trong thấy còn là nào anh yêu thu anh yêu khăng kháng mới xin yêu ngoài này tăng thay một cái còn mình rất là kỳ anh yêu khăng cái na làm mấy toàn bố mẹ toàn xong mấy xoay em bàn xoay em các quay thì đi tin thôi là một thôi sai quăng là quăng mày mới quay không nào rồi nó xem lo quăng tăng mới năng quay cái này sai nhiều rồi nó cái đam lo mình không năng toàn xoay em tên sắm mất thì là một thôi thôi anh yêu mấy toàn bám cái tập bắt company thế pura quăng toàn gen mày nam bảo Jesus Christ toàn giàu gen anh ấy bố mẹ thân mẹ rồi mấy cái to cái nó ta tao anh ấy tin sang rằng làm lời làm mấy sự điều amen mấy cái tin thao đó là na great things ta happy new year this love to cái đàn không bán mình đừng vậy mà nếu tụi ngân thôi lời lâu thế Nah, saya kalau tuh hidup dua kan apa nih? Đi sang vấn đề. Nó đi sang vấn đề. Phải sao? Nó tập bài nào mà nào? Dulu lau punya. Lau si oh. Tengok kena. Dia kena enggak? Iya, saya pergi. Saya tunggu hidai. Sai quando sta zero vuoi dieta.